ซึ่งเพิ่งกลับมาจากภาคตะวันตกนะฮะก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะก็ไปกราบครูบาอาจารย์มาแล้วก็ไปรายงานตัวกับท่านว่าลาสิกขาแล้วนะฮะท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือโดยปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวเมาส์ให้ฟังก่อนนะฮะคือพระท่านเวลาพระท่านปฏิบัติเนี่ยนะครับท่านจะไม่พูดอะไรมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติเนี่ยก็จะรู้ว่าเวลาเราปฏิบัติในส่วนของสมาธิหรือว่าในส่วนของเรื่องราวต่างๆในฝ่ายฤทธิ์เนี่ยฮะมันจะประมาณไหนอะไรยังไง ก็ปรากฏว่าผมก็ไปกราบพระอาจารย์ท่านนะครับก็ท่านก็สอนนะในส่วนของหลักของกรรมฐานนะฮะคือจริงๆต้องบอกว่าการฝึกฝนในเรื่องของสมาธิอะไรพวกนี้ฮะมัน มันไม่มีจบนะมันไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราจะถูกจริตอะไรแบบไหนนะส่วนตัวแล้วผมชอบฝึกอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าหากท่านใดเนี่ยที่ไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะผมแนะนำนะฮะ ท่านไปที่ตรงปราณบุรีนะฮะท่านน่าจะรู้จักเขากะโหลกเขากระโหลกเลยฮะ นะฮะไปที่นั่นแล้วไปหาท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านชื่อหลวงพ่อโสธรไม่ใช่เป็นพระพุทธรูปไม่ใช่นะพระอาจารย์โสธรนะครับเก่งมากนะเก่งทั้งในเรื่องของปฏิบัติแล้วก็ปริยัตินี่ ไม่เจ๋งจริงอย่าไปปะทะนะฮะกระเด็นมาทุกคน นะฮะผมจะพูดเสมอว่าท่านจะสไตล์หลวงพี่ภัสกรอารมณ์นั้นเลย เพราะในช่วงที่หลวงพี่ภัสกรท่านมรณภาพช่วงแรกๆเลยผมได้มีโอกาสไปเจอท่านนะฮะแล้วก็นำหนังสือปฏิจจสมุปบาทไปเสร็จปุ๊บท่านก็ทักนะฮะว่า โอ้หนังสือนี้ดีแล้วแล้วทำแล้วใครทำพี่เหลียวก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นของพระพี่ชายครับก็ของพระอาจารย์ภัสกรพระภัสกรที่ตายนะอ๋อครับอ้าวเราเป็นอะไรก็แนะนำกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าแบบน่าเสียดายแหมจริงๆเราก็อยากเจอนะก็จะได้พูดคุยกันนะแต่ว่าวิทยาศาสตร์นั้นมันเป็นในเรื่องของ ท่านเปรียบวิทยาศาสตร์เป็นศาสตร์ที่เรียกว่าแม้จะพิสูจน์ก็จริงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วท่านใช้คำว่าเป็นศาสตร์ขยะนะฮะเราก็สงสัยเอ๊ะทำไมล่ะท่านบอกว่ากว่าจะทดลองกว่าจะอะไรมากมายมันเนี่ย มันสูญเสียไปกี่ชีวิตเราก็มานั่งนึกถ้าใครที่เรียนสาขาวิทย์คณิตนะฮะวิทย์คณิตเนี่ยวิชาชีวะเนี่ยนะท่านต้องเอาในระดับมัธยมไม่รู้สมัยนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่าท่านต้องเอาไม่พวกกบพวกอะไรเนี่ยต้องเอามาวางยามันนะแล้วก็ต้องผ่าเพื่อที่จะดูอะไรหลายๆอย่างถูกไหมนั่นแหละท่านก็บอกนั่นแหละ กว่าจะได้ขึ้นมาเป็นความรู้ขึ้นมาเนี่ยกี่ชีวิตนั่นน่ะนะพระพุทธศาสนาสอนไม่ให้เบียดเบียนเฮ้ยเราก็มานั่งนึกเวิร์กคือถ้าท่านอยากจะได้เคล็ดอะไรต่างๆนานาเนี่ยฮะลองไปเขาเรียกลองไปสนทนาธรรมกับท่านจะได้อะไรเยอะมากนะฮะของพี่เลียวเองเนี่ยพี่เลียวก็ได้พูดคุยนะฮะแล้วก็ถกกันนี่แหละถกกันในเรื่องของกรรมฐานโอ้สนุกนะครับคือเวลาไปคุยกับพระนะฮะผมจะบอกว่า เวลาเราไปคุยกับพระผู้ใหญ่ไม่ต้องไปคุยเรื่องอะไรมากมายฮะโอ้เนี่ยทำยังไงดีคะท่านเนี่ยตอนนี้ที่บ้านหนูร้อนเป็นตัวเองมีปัญหาแล้วเอาปัญหาไปให้ท่านอีกไปเอาปัญหาไปให้ท่านช่วยแก้แทนที่จะไปถึงกรมประชาสงเคราะห์คราวนี้ ก็เลยบอกว่าถ้าจะไปคุยกับท่านให้คุยเรื่องธรรมะถ้าไม่รู้จะคุยอะไรเรื่องขอให้ท่านสอนกรรมฐานให้
อย่างพี่เลียวเองเนี่ยเวลาเราก็ เราก็สอนอยู่เรื่อยๆเนาะในเรื่องของกรรมฐานก็ไปนั่งคุยกันนะฮะว่าจะต้องทำยังไงดีนะฮะว่าเพื่อจะให้หลายๆท่านเนี่ยได้ทดลองแล้วก็ได้ลองฝึกกรรมฐานท่านก็พูดมาเลยแค่ประโยคเดียวง่ายๆเลยคุณผู้ฟังดูลมจะทำอะไรก็ได้ดูลมต้องท่องไหมจะไปติดสัญญาทำไมการท่องพุทโธหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนกับไปเอาคำมาไว้นะฮะแล้วมันก็จะเกิดในเรื่องของความพะวงเกิดขึ้นก็คือนิวรณ์นั่นแหละท่านบอกให้ดูลมอย่างเดียวไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะลึกแค่ไหนก็ลึกๆสูดหายใจ2-3 ครั้งลึกๆแล้วที่เหลือก็เดินอันนี้คือตามสเต็ปปกติของเรานั่งนานแค่ไหนไม่จำเป็นการไปจำกัดเวลานะฮะมันเหมือนกับว่า เราตั้งธงเอาไว้นะพอเราตั้งธงมันมีเบรกของมันไงพอมันมีเบรกของมันเสร็จปุ๊บเนี่ยจิตจะจำมันก็ไม่ก้าวหน้าท่านบอกไม่ต้องนะนั่งแค่ไหนนั่งไปเลยและเราเป็นคนที่คอยควบคุมเขาอีกทีหนึ่งผมก็จะถามเรื่องของไอ้ความฟุ้งซ่านมันจะต้องยังไงดูลม ประโยคสั้นๆดูลมนะ เอาอะไรที่มันได้ยินไอ้นู่นก็มันไม่ดูลมไงมันก็ได้ยินไอ้นู่นได้ยินไอ้นี่นะอะไรก็แล้วแต่เมื่อรู้สึกอะไรขึ้นมาปุ๊บดูลมอย่างเดียวท่านเน้นเรื่องของสมาธินั่นหมายถึงว่าแก่นของมันคือในเรื่องของสมาธินะฮะจิตจะฟุ้งซ่านดูลม นะเลือดจะไปลมจะมามึงก็ดูลมไป แค่นั้นเลยฮะบอกเจ๋งยกเว้นว่าอย่างครูบาผมก็ยกตัวอย่างนะอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านผ่าตัดนะแต่ท่านไม่ฉีดยาชาโอ้ยนั่นท่านกรรมฐานชั้นสูงแล้วท่านหลุดแล้วนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ปัญหาท่านแล้วนั่นแหละปัญหาตอนนี้อยู่ที่เราอย่าไปสงสัยมากนะฮะให้ดูลมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้หลังจากที่ได้พูดคุยกันเบื้องต้นเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาลองฝึกกรรมฐานแบบดูลมกันนะฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนิดนึงฮะขอบพระคุณทุกท่านฮะโมทนาสาธุกับยอดกฐินออนไลน์ต้องบอกว่านี่คือยอดกฐินออนไลน์ซึ่งผมต้องเดินทางไปพร้อมคณะต้นบุญธรรมสถานไปยังจังหวัดยโสธรแล้วก็อุบลราชธานีนะก็จะเป็นเขมราชพิบูลมังสาหารอำเภอสิรินธรนะฮะแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะก็ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้ก็คือ26 วัดนะฮะก็ไม่รู้จะมีเพิ่มอีกไหม ถ้ามีเพิ่มก็แย่แล้วนะครับแล้ววันนี้ผมเปิดรับตอนวันนี้ที่ผมตอบทุกท่านช้าเพราะว่าเดินทางจากประจวบเข้ากรุงเทพก็จะอยู่ที่ตอนนั้นรู้สึกจะช่วงเวลา8 โมงนะ8 โมงครึ่งนะแล้วก็กำหนดจนถึง18 นาฬิกาก็มีหลายท่านนะฮะที่อยากร่วมบุญแต่มันไม่ทันนะในเมื่อไม่ทันเนี่ยผมต้องขอประทานโทษจริงๆอันเนื่องมาจากว่าเมื่อได้มาตรงเนี้ยผมต้องจัดการโอนยอดตรงนี้ฮะไปที่อะไรนะกลุ่มของมูลนิธิธรรมศิรินะฮะเพื่อที่จะจัดสรรปัจจัยตรงนี้ฮะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเทียมแล้วกันนะฮะเป็นกฐินองค์ประกอบนะฮะของกฐินนะก็จัดสรรให้ครบตามเหตุปัจจัยนะฮะตรงนี้อันนี้ก็เลยต้องแจ้งให้ทราบนะฮะว่ายอดทั้งสิ้น 45,264 บาทนะฮะโมทนาสาธุนะ45264นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการนำบุญตรงนี้มัน26 วัดคุณผู้ฟังมันก็แล้วแต่ว่าจะไปลงเท่าไหร่นะแต่ที่รู้คือพวกเราทำแล้วก็จบนะตรงนี้คืองานแบบนี้มันจะมีทุกปีเลยฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าปีหน้าเนี่ยจะได้มาร่วมเป็นกฐินอะไรแบบเนี้ยต้องนำกฐินอีกหรือเปล่าเพราะว่าผมมีภารกิจนะครับหลายๆที่ตอนนี้ ศาสนาพุทธของเราก็ต้องบอกก่อนนะว่าได้กระจายไปยังต่างประเทศแล้วก็ผมก็ได้ คือหลวงพี่ต้อมนะท่านก็เชิญผมนะตอนนี้อยู่ที่วัดป่าสมณวงศ์อยู่ที่สกลนครหลวงพี่ต้อมไปสร้างวัด
หลวงพี่ต้อมเป็นใครหลวงพี่ต้อมนั้นท่านเป็นพระที่พระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนนะฮะเมื่อก่อนนี้ท่านเป็นนักหนังสือพิมพ์แล้วก็เป็นช่างภาพนะฮะพอเจอหลวงพี่ภาสกรหลวงพี่ภาสกรชวนบวชจนถึงทุกวันนี้ฮะ นะได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วนะแล้วก็ด้วยบารมีของท่านเนี่ยท่านก็ไปเปิดสาขานี่ใช้คำว่าเปิดสาขากำลังบูรณะนะฮะสำนักที่อะไรล่ะชื่อเมืองนากายาม่าวัดป่านากายาม่านะฮะสมณะนากายาม่านะครับ ก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นฮะท่านไปได้พื้นที่ประมาณผมไม่แน่ใจว่า2 ไร่หรือเท่าไหร่เนี่ยนะท่านบอกนะก็แล้วก็มีบ้านเก่าเลยเก่าแบบเก่าอดีตคนตายอ่ะ ในบ้านอ่ะเพราะญี่ปุ่นเขาไม่ให้สร้างเลยนะก็เขาจะขายบ้านเก่าๆท่านก็ไปดูตรงนี้แล้วก็ซื้อแล้วก็มีศรัทธาทั้งชาวไทยแล้วก็ญี่ปุ่นที่อยู่ตรงนั้นนะฮะรวมถึงวัดเซนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ร่วมกันสร้างนะก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะหลวงพี่บอกว่าไปดูหน่อยตอนแรกเจอกันที่งานคุณหญิงพยอมสิงห์เสน่ห์นะฮะท่านจะให้ผมไปทั้งข้าเหลืองตอนนั้นบอกไม่ได้ผมพรรษาแรกพรรษาแรกไม่ได้เพราะว่ามันวุ่นวายต้องให้พระที่นู่นที่นี่เซ็นคือไอ้เซ็นเนี่ยไปไม่มีปัญหาแต่มันต้องมีพระพี่เลี้ยงไปด้วยนะครับก็เลยไม่สะดวกบอกรอผมก่อนเดี๋ยวรอผมลาสิกขาก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปดูให้แล้วก็ถ้าท่านติดตรงไหนเดี๋ยวก็จะบอกศรัทธาเขาตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็อาจจะจัดเป็นทริปเล็กๆให้ศรัทธาเขามาทอดผ้าป่าที่นัดเห็นท่านบอกท่านไม่รู้นะอันนี้ท่านบอกมาว่าถ้าท่านรับรองหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับนะฮะเห็นบอกว่าประมาณ8,000 กว่านะครับก็ฮะ จริงดิครับนั่นแหละ ก็เลยเดี๋ยวต้องดูก่อนถ้าเป็นราคานั้นจริงๆนะแต่ผมว่าไม่น่าได้นะแต่ถ้าเป็นราคานั้นจริงเนี่ยเดี๋ยวขอผมไปดูพื้นที่ก่อนว่าท่านยังขาดตรงไหนแล้วต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะดูตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ที่นู่นหรอกครับเพียงแต่ว่าท่านบอกช่วยไปดูหน่อยเผื่อจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพราะท่านเห็นผมพัฒนาวัดฝายหินนะครับแล้วก็ทำจนกระทั่งแบบท่านเห็นภาพไงนั่นน่ะก็เดี๋ยวขอดูอีกทีฮะนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยนี่คืองานของผมที่จะต้องทำอยู่เรื่อยๆก็ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับยอดกฐินรวมนะฮะ26 วัดนะครับยโสธรแล้วก็อุบลราชธานีทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย 45,264 บาทอาจารย์ตัดเข้า 104.5 แล้วเนาะนะฮะ นะครับคือผมจัดวันนี้ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ตัดเข้าสถานีวิทยุแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวถ้าท่านใดที่อยากจะร่วมโครงการเป็นครั้งแรกนะฮะที่มีการจัดขึ้นเขาเรียกเป็นทริปเปิดป่าเลย เป็นทริปเปิดป่าเป็นปฏิบัติธรรมนะฮะที่สวนป่าสามัคคีธรรมคุ้นไหมที่เราหลายท่านร่วมกันนะฮะถวายปัจจัยเพื่อที่จะซื้อเครื่องปั่นไฟแล้วก็นำส่งไปฮะที่วัดป่าสามัคคีธรรมกับโครงการเปิดป่าฟังธรรมนะฮะที่บ้านผือนะตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์งานจะมี 14-15 ธันวามีก็คือเสาร์อาทิตย์นั่นแหละนะฮะ 14-15 ธันวาคมนะครับก็สามารถร่วมโครงการได้แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะร่วมนะฮะเพื่อที่จะถวายทายธรรมนะรวมไปถึงกันเทศเนี่ยให้กับท่านพระครูประหลัดนรงฤทธิ์นะอุปราคาขีโตนะก็เดี๋ยวผมจะบอกหมายเลขบัญชีให้แต่ว่าตอนนี้เอาให้ทราบคร่าวๆก่อนว่าที่วัดป่าสามัคคีธรรมที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยฮะท่านจะมีการจัดปฏิบัติธรรมก็คือเป็นโครงการเปิดป่าฟังธรรมนะ 14-15 1 คืนนะ1 คืนนะครับเหตุเพราะว่ามันเป็นป่าแล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งผมยังไม่ได้ส่งเลยอีก2 ดวงอีก2 ชุดไม่ใช่2 ดวงนะอีก2 ชุดอยู่ที่วัดฝายหินเตรียมจะส่งไปให้ท่านติดเพิ่มเติมนะฮะ
ใครที่ไม่ชอบแนวเคร่งไม่ต้องไปใครที่ชอบแนวเคร่งนะฮะแล้วก็เรียกว่าปฏิบัติกันแบบเอาเป็นเอาตายข้ามคืนแค่คืนเดียวฮะ14-15สามารถโทรศัพท์หาท่านได้นะฮะติดต่อท่านได้ที่0946626935นะฮะ0946626935นะสวนป่าสามัคคีธรรมกับโครงการเปิดป่าฟังธรรมนะโดยท่านพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ปุปรักกคีโตนะฮะ ก็ขอเชิญเนาะบอกใบ้ นะเป็นเรื่องของธรรมะล้วนๆเพราะว่าวันที่15นี่คือวันสุดท้ายศุกร์นี้นะฮะวันสุดท้ายนะครับก็คือขึ้น15ค่ำเดือน12วันศุกร์นี้ก็จะนำอโหสิกรรมนะครับก็ท่านใดที่ไม่ได้ไปลอยกระทงเป็นประเพณีของไทยแต่ดั้งเดิมเลยนะเขาบอกว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยผมใช้คำว่าเขาบอกใครล่ะเขาบอกก็เขาบอกอ่ะเรียนทีไรเขาก็เขียนว่าสุโขทัย นะในแบบเรียนอ่ะนะสมัยก่อนนะฮะก็บอกว่าเป็นประเพณีจุดเทียนเล่นไฟนะฮะก็ปีนี้นะครับผมก็อยู่ในช่วงของถวายกฐินตกค้างที่อุบลราชธานีจะพยายามรีบกลับมาให้ทันนะฮะแล้วก็จะทำพิธีโอโหสิกรรมในวันนั้นเนี่ยถ้าตามเหตุปัจจัยเนี่ยมันจะต้อง5 ทุ่มถึงตี 1แต่เนื่องจากว่าเป็นลอยกระทงมันต้องขึ้นกรรมฐานเพราะมันขึ้น15ค่ำเดือน12มันเป็นวันแรงวันแข็งนะฮะผมขออนุญาตเนี่ยอาจจะต้อง4 ทุ่มคือใครติดละครจบเลย คือ4 ทุ่มเนี่ยดีไม่ดี3 ทุ่มครึ่งกันเริ่มแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดไปเรื่อยๆฮะเข้ากรรมฐานเสร็จปุ๊บคราวนี้จบอโหสิกรรมคือเป็นการจบเลยนะฮะเพราะว่าผมจะต้องอยู่ในเวลาของกรุ๊ปเนื่องจากว่าวันที่14ต้องเดินทางต่อนะฮะก็ไปกราบหลวงปู่สวงสังขารหลวงปู่สวงนะฮะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะวันศุกร์นี้นะครับช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มครึ่งนะหรือว่า4 ทุ่มประมาณนี้ฮะโดยประมาณนะเราก็จะเริ่มขึ้นกรรมฐานแท้ๆเลยฮะเพราะฉะนั้นชำระร่างกายให้เรียบร้อยนะจะเป็นประทัดตุ้มตั้มไม่ต้องไปสนนะฮะเพราะว่าในวันนั้นเดี๋ยวพาถอดอีกแล้ว พาเอาจิตของเราเอามาข้างนอกให้ได้นะครับ มันเป็นวันแรงไงนะฮะไม่ใช่วันแบบนี้ นะฮะก็ขอฝากนะครับขอบคุณ1 เรื่องแล้วก็ฝากเรื่องราวธรรมะอีก1 เรื่องคือจริงๆเนี่ยจะบอกว่าผมก็อยากจะบอกว่าคือท่านใดที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพการเทศน์ให้กับท่านพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์เนี่ยนะก็สามารถนะแจ้งท่านได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไปนะฮะอันเนี้ยก็พูดกันตรงๆเนี่ยเพราะว่าการเทศน์หมายถึงเวลาท่านเทศธรรมแสดงธรรมเทศนาอะไรเป็นที่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยการเทศน์เนี่ยมันแค่เป็นค่าน้ำมันท่านต้องขับรถมาจากข้ามจังหวัดเพื่อจะมาเทศที่สวนป่าแห่งนี้เอามีค่าน้ำมันเพราะว่าพระท่านก็ไม่ได้มีมากมายนะพระนะที่อยู่ในป่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท่านจะค่อนข้างจะเคร่งนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะส่วนกฐิน26 วัดนะ45264เลขดีเนี่ย45ก็ดี52ก็ธาตุดิน26ก็ดี64ก็ดีโอ้ย นะเลขดีจริงๆนะฮะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ต้องขอโอโหสิขออภัยด้วยฮะกับหลายๆท่านที่วันนี้ไม่ทันคือผมให้เวลาพอสมควรก็ต้องบอกว่ามันต้องรีบเปิดรีบปิดนะเพราะมันเป็นกฐินแล้วก็เปิดคาไว้ไม่ดีฮะวันนี้คือหลายๆท่านอาจจะเสียความรู้สึกอันนี้ผมก็ต้องขอโอโหสิด้วยเพราะว่าเมื่อแจ้งเวลาไปแล้วก็ต้องเคารพในส่วนของเวลานิดนึงนะก็มีญาติธรรมหลายๆท่านที่พลาดโอกาสนะแล้วขอส่งมาผมก็แจ้งไปแล้วนะฮะบอกว่าขอหมายเลขบัญชีคืนเถอะครับอันเนี้ยมันเป็นสุดวิสัยมันไม่ใช่ของพี่เลียวมันไม่ใช่ที่ผมต้องจัดนะนำถวายไม่ใช่
อันเนี้ยมันเป็นของกลุ่มใหญ่เลยฮะที่เขาต้องจัดสรรทั้งหมดทั้งมวลให้ได้นะฮะจริงๆยังมีอีกหลายวัดแต่ว่าเอาที่อย่างที่บอกว่าถ้าไม่เห็นด้วยตาผมก็จะไม่เอาอย่างเงี้ยมันไปถึงแล้วก็ถวายให้เห็นกับตาว่าถึงมือท่านนะฮะมันก็จบนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะก็โมทนาสาธุเนาะกับทุกท่านที่ร่วมมาตรงนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีคำถามพอสมควรเลยมีทั้งเนี่ยหนังผีทำให้เด็กกลัวผีแล้วก็มาถามเป็นคำถามเกิดอะไรขึ้นไหมฮะเด็กเปิดไฟนอน ปิดไม่ได้นะปิดปุ๊บร้องเนี่ยก็มีคำถามมาให้อีกแล้วควรจะต้องทำยังไงนี่นะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งรอนะฮะรอแป๊บหนึ่งนี่มาพี่เลียวครับธรรมะคืออะไร ว่าแล้วต้องมาแบบนี้แนวนี้ เนาะก็ขอบพระคุณนะครับผมยังไม่ได้สรุปในส่วนของรายชื่อหากขาดตกบกพร่องหรือว่าตกหล่นตรงไหนเนี่ยบอกนะต้องแก้นะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือเราทำร่วมกันแล้วผมอันไหนที่เป็นคณะใหญ่ๆนะฮะซึ่งมันขาดอยู่ผมก็จะเขียนสั้นๆโมทนาสาธุสาธุสาธุลงบันทึกเป็นที่เรียบร้อยอันนะแต่ถ้าอันไหนเนี่ยที่เป็นงานของเรานะฮะแล้วก็จะต้องนำถวายนะฮะคือเร่งรัดปัจจุบันทันด่วนเงี้ยผมจะเขียนยาว แล้วลองดูดีๆบอกเฮ้ยไอ้นี่ต้องไม่ใช่งานพี่เลี้ยว มันไม่ใช่งานผมแต่ผมต้องคุมนะฮะ มันไม่ใช่ในส่วนของสิ่งที่เราคือมันต้องเช็คอะเพราะตอนเนี้ยหลายๆท่านก็รู้ไงครับว่าเฮ้ยมันก็จะมีไอ้พวกนั้นไอ้พวกเนี้ยนะฮะคอยนิดนึงนะมันก็เลยเป็นเหตุว่าเช็คก่อนนะฮะไม่ใช่ไม่เช็คถ้าเช็คแล้วดูเฮ้ยไม่เวิร์กว่ะยังบางคนบริจาคช่วยช้างนะฮะไปถ่ายช้างตรงนี้เพื่อไปส่งตรงนี้เพื่อ ไม่ใช่ไม่รักสัตว์นะฮะแต่ท่านกำลังถูกเขาหลอกอะไรหลายอย่างเยอะมากมาในรูปแบบต่างๆเยอะมากฮะนะฮะ คือช้างเนี่ยมันเป็นสัตว์สงวนถ้าต้องพิกลพิการขึ้นมาเนี่ยฮะรัฐจะต้องรีบเข้าไปทันทีเพราะเป็นสัตว์สงวนแล้วควานเนี่ยฮะเขาไม่ฆ่าช้างตัวเองนะฮะถ้าฆ่าช้างมีความผิดนั่นนะฮะเพราะฉะนั้นบางทีต้องการไถ่ช้างตรงนี้เพื่อไปใส่หรือเพื่อเอาไปให้ตรงนี้คือถอนช้างมันไม่มีซื้อขายเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะไอ้ที่ไถ่ช้างกันแล้วก็ไปตรงนี้บ้างนะครับคิดดีๆผมไม่อยากจะพูดเยอะ เดี๋ยวท่านสะเทือน นะฮะ แล้วก็ในส่วนของการบริจาคช่วยเหลือวัวควายเนี่ยโคกระบือทั้งหลายเนี่ยอย่างที่หนึ่งวัดไม่ใช่ที่เอาไปขังวัวควายให้คนเห็นแล้วมีเมตตาและสมเพชอันเนี้ยวัดผิดเต็มๆทำไมเหรอ ท่านกลัวว่าไม่เชื่อใจใช่ไหมนะกลัวว่าวัดคือมิจฉาชีพที่ให้ต้องเอาเพราะฉะนั้นเอาวัวควายมาโชว์เลยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะฮะ ปีที่แล้วก็ไอ้กลุ่มเดิมปีต่อมาก็ยังเป็นไอ้ชุดเนี้ย ที่ยืนกินหญ้าอยู่เลยพวกเนี้ยคือบางทีนะมันไม่เนียนทำอะไรก็ทำให้มันจริงๆฮะเนี่ยเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าผมเปิดโปงมันไม่ได้เปิดโปงครับเพียงแต่ว่าให้ท่านได้ใช้หลักปัญญาถ้าสมมุติว่าท่านผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าจะมีการฉุกคิดและมีความเฉลียวก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยบริจาคอะไรลงไปแต่ละอย่างนั่นแหละจึงเป็นที่มาที่ไปว่าต้องเช็คหลายท่านเนี่ยที่มาถามผมคุณเลียวคะที่วัดนี้ลำพูนเนี่ยเขาจะทำบุญตรงเนี้ยคุณเลียวช่วยเช็คให้หน่อยผมก็ยกหูถามท่านทั้งหลายอาจารย์วัดนี้เขามีขอบริจาคเรื่องนี้มีป่ะไม่มี
ไม่มีโดนหลอกแล้ว จบก็จะยกหูโทรกันฮะเพราะมันจะเป็นอย่างนี้ฮะคือคนขายความศรัทธากันนะฮะอย่างของผมอะนะฮะหลายๆท่านที่พอเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วท่านทำบุญตึ้งๆเราไม่รู้ว่าทำไมถึงจะมาทำตรงนี้ผมก็เลยถามมีโอกาสได้ถามหลายๆท่านบอกอันที่หนึ่งสนุกยังไง อ๋อพี่เลียวเปิดมีเวลาค่ะนะฮะแล้วก็มันได้ลุ้นตลอดอันที่สองพี่เลียวเช็คทุกครั้งแล้วรู้ได้ไงว่าพี่เช็คนะไม่รู้หนูเชื่อใจ เนี่ยฝากไว้ซึ่งด้วยความประมาทจำเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ตามเช็คก่อนด้วยตัวเองผมเองก็ต้องเช็คหลายๆอย่างนะฮะไม่ใช่อยู่ๆแล้วอยากจะเปิดก็เปิดไม่ให้ผมจะไม่เปิดสุ่ม4สุ่ม5นะฮะแต่พอไม่เปิดก็แคปมามีบุญให้ทำบ้างไหม เดี๋ยวคือบางทีเราก็มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันกระดากเดี๋ยวต้องพบทั้งที่มันไม่ใช่วัดเรานะแต่ทำไมจะต้องตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นนะฮะก็ไม่เป็นไรก็ช่วยกันนะครับแต่ว่าวัดฝายหินเนี่ยเดี๋ยวมีแน่ๆนะครับอย่างสมมติท่านใดที่พลาดวันนี้ประมาณราววันที่20หลังจากที่ผมขึ้นไปที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยนะครับวัดฝายหินจะทำบุญไม่ใช่ทำบุญจะคือจำได้ไหมฮะที่ผมบอกว่าให้ศาลาเขามาแกะหน้าต่างอุโบสถใหม่แล้วก็ทำใหม่เลยนะลงสีใหม่นั่นนะฮะณตรงนั้นเริ่มทำแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปเลือกแบบกับพระอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวรกิโจนะฮะท่านเป็นเจ้าอาวาสก็พระอาจารย์บอกรีบขึ้นมา ผมติดภารกิจกฐินนะฮะไม่ได้มีเวลามากมายนะยกเว้นว่าเนี่ยที่ไปประจวบก็คือไปคุยเรื่องกรรมฐานนะฮะแล้วก็ไป กราบครูบาอาจารย์แล้วก็ขึ้นมานะอยากจะโพสต์นะฮะว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีโอกาสมาตรงนี้เดี๋ยวก็กลัวญาติธรรมมาเที่ยวมันมีสองมุมมันก็ต้องระวังพอสมควรนะแต่ส่วนใหญ่ถามว่าเที่ยวไหมเที่ยวฮะผมจะเที่ยววัดก็ไปดูว่าอย่างอีกอันหนึ่งที่แนะนำนะฮะท่านมีโอกาสท่านไปวัดถ้ำประทุนวัดถ้ำประทุนเป็นสำนักสงฆ์นะฮะอยู่ที่300 ยอดท่านจะไม่ผิดหวังนะฮะที่สำนักสงฆ์วัดถ้ำประทุน1เตรียมรองเท้าผ้าใบ2เตรียมเชือกไว้หน่อย3เตรียมไฟฉายชื่อคำว่าถ้ำสุดยอดแล้วเป็นถ้ำที่ยังสมบูรณ์มากไม่ค่อยมีแต่นักท่องเที่ยวฝรั่งที่เข้าไปผมมันยังเข้าไม่ถึงเลยเพราะผมกลัวลื่นผมเป็นรองเท้าแตะแล้วแบบถ้าลื่นไปนี้หัวทิ่มแล้วมันไม่พร้อมด้วยนะฮะไปฮะที่นั่นมีพระนะท่านเป็นสายพระธรรมยุทธ์มีทั้งหมดด้วยกัน3 รูปนะครับแล้วก็มีเด็กที่คอยเดินนำถ้ำเนี่ยอยู่ท่านหนึ่งนะครับก็ลองไปดูเป็นแนวแอดเวนเจอร์ด้วยแล้วได้ภาวนาด้วยนะครับท่านท้าเลยโยมชอบวิปัสสนาเนี่ยมาที่ถ้ำมีพระเคยมาขอเคยมาเข้ากรรมฐานในถ้ำอยู่ไม่ได้ นะก็บอกน่าสนใจพระอาจารย์ถามว่าแรงไหมตอบไม่ได้นะเป็นที่เรียบร้อยอันนี้บอกไว้แล้วนะฝากเป็นที่เรียบร้อยขออนุญาตทักก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ในช่วงของการนั่งสมาธิกันผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านนะฮะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นี่คือรายการ The เฮียนนะครับซึ่งเป็นรายการธรรมะกึ่งจิตวิญญาณแล้วกันนะครับก็ผมพุทธิสิทธิ์รัตนสมบูรณ์หรือว่าดีเจเรียวเนี่ยนะฮะก็ทำหน้าที่ตรงนี้ตลอดระยะเวลา2 ชั่วโมงนะฐานประจำการอยู่ที่วัดฝายหินแต่วันนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับก็จะเป็นในช่วงของที่เราจะมาถกปัญหาธรรมนะครับใครที่มีข้อสงสัยก็ถามมานะครับใครที่มีเรื่องราวหลอนๆเก็บไว้ก่อนปกติผมจะให้ส่งข้อความมานะแล้วเดี๋ยวผมเล่าให้แต่เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอฮะเดี๋ยวให้โทรเข้ามานะครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ในส่วนของความหลอนแบบนี้เพราะว่าคนทุกคนเจอแต่คนทุกคน
ไม่กล้าที่จะสรุปว่ามันใช่หรือไม่ใช่นั่นเองนะแต่คนไม่เคยเจอก็มีนะฮะเอาล่ะขออนุญาตนะฮะเอาพี่สุวรรณยาสวัสดีครับนะฮะคุณลายไทยนะฮะคุณลายสวัสดีครับคุณเลียวสวัสดีครับผมนะฮะทักทายก่อนนะครับรายชื่อท่านใดที่ร่วมบุญกฐินตกค้างมาเนี่ยฮะแล้วผมไม่ได้เขียนชื่อช่วยเตือนผมมาในอินบ็อกซ์ด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดหลายๆท่านนะฮะที่ไม่ได้ให้นามสกุลผมก็ชื่อไปแค่ไหนก็แค่นั้นเนาะเอาล่ะก็มาถึงต่อดีครับอ้ายสวัสดีครับนะฮะแมนสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีครับผมนะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของคุณฟ้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมนะฮะคุณเลียวอธิบายเรื่องการสวดมหาสติงหลวงด้วยค่ะโอ้โหอันนี้เก็บไว้ก่อนนะฮะอันนี้ไม่ได้นะคุณสัตนันท์สวัสดีค่ะพี่เลียวสวัสดีครับผมนะฮะอันไหนได้ก็บอกได้อันไหนไม่ได้ก็คือบอกไม่ได้ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถามพระอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของบทสวดบางทีผมจะไม่ค่อยแม่นนะฮะ ตอนนี้หนักกรรมฐานอย่างเดียวเลยนะฮะวันก่อนอยู่ๆแบบเฮ้ยตกใจมากนะฮะในเรื่องของการทำกรรมฐานเราก็ตกใจตัวเองนี่แหละนะฮะตกใจอะไรแบบไหนเนี่ยถ้าท่านได้ลองปฏิบัติท่านจะรู้คุณผู้ฟังที่ฟัง104.50เมกะเฮิรตซ์เดี๋ยววันนี้มีคนจะถามในเรื่องของจิตวิญญาณนะก็มีมาแล้วนะฮะมีเรื่องของมาถึงในช่วงของการลวนลามมาแล้วนะฮะพูดถึงเรื่องของการลวนลามมาแล้วนะมีแล้วเขาบอกว่าเป็นเรื่องของพ่อเลี้ยงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะจะกลายเป็นขับไฟเดย์ซะแล้วมั้งเนี่ยพี่เลียวมีทุกเรื่องเลยนะครับเอาล่ะก็ต้องบอกก่อนฮะว่าตอนนี้จะให้แยกล่างอีกแล้วเหรอ ชอบเหลือเกินนะฮะกรรมฐานฝ่ายฤทธิ์เอาอย่างนี้ฮะตอนนี้เป็นเวลา23โอเค23:34เดี๋ยวเราจะมานั่งกรรมฐานกันในลักษณะของการดูลมหายใจก่อนคุณผู้ฟังฮะพอเรานั่งกรรมฐานดูลมหายใจอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคราวนี้นะฮะคราวนี้ก็จะใช้การเอาดวงจิตของเราเนี่ยเอาออกมาข้างนอกใหม่ลองดูนะฮะเพราะเวลาเมื่อเราอยู่กับลมหายใจทั้งหมดทั้งมวลหายใจเข้าก็นะดูที่ลมหายใจหายใจออกก็ดูลมหายใจแต่ว่าดูลมหายใจมันทำงานตลอดเวลาเมื่อเราดูลมหายใจทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยฮะมันก็จะมีสภาวะที่เกิดขึ้นกับตัวเรามันจะมีถ้าท่านเห็นแสงหรือว่าท่านรับรู้หรือว่ามีบางอย่างที่เข้ามากวนไม่ต้องสนใจนะฮะดูเฉพาะลมหายใจอย่างเดียวเอาละขออนุญาตเข้ามาในช่วงของกรรมฐานนะฮะเดี๋ยวก็จะนำสมทานนะครับศีล 5บางคนจะขอศีล 8นะเอาศีล 8ไปเลยเนาะแล้วขึ้นกรรมฐานแบบว่าท่าซุงนะครับ พร้อมไหมนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเนาะพี่เลียวหนังสือหมดหรือยังคะ31ภพภูมิใช่ไหมป๋อมแปมยังไม่หมดถามตุโยได้ถามตุโยนะฮะพี่เลียวขอตุโยทำเพิ่มไว้อีก20 เล่มนั่นนะครับนะหนังสือ31ภพภูมินะฮะพอดีพยายามจะจัดส่งอะไรให้มันให้เรียบร้อยเนาะ ศีล 7ได้ไหมคะชอบนอนฟูกไม่ได้ บ้าเหรอ แหมมีให้หลุดไปอันนึงอันไหนที่ทำไม่ได้ก็นะ
ก็ข้ามไป นะ เอาถ้าพร้อมแล้ว นั่งให้สบายนะครับไม่ต้องอยู่ในท่าที่ทรมานตัวเองหายใจสบายๆเนาะพร้อมไหมคุณผู้ฟังทางบ้านก็เช่นกันนะถ้าขับรถอยู่ไม่ต้องแค่ฟังเฉยๆเนาะนะฮะ อ้าวพร้อมเนาะ สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมันจติสังราชาทัตตรัสโสปัสสะสติขันธพานังอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตปิตาสาภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสาสิโนโมธัมมานาภิกากุภิกขุนังสมิติงวนังทากินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตาสาภาโวอิธานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสาสิโนโมธัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปาชิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตาสาภาโวอิธมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสาสิโนโมธัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตารัญจาทิสังราชากุเวโรตาปัสสะสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตาสาภาโวอินทานามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสาสิโนโมธัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาเคกาเมจรูเปสิริสิคราตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตลุวนะหะคเนเหหวตุมหิเกเตอุมมาจยันตุเทวาทลทวักวิสเมยาคาคันธาปนาคาติทันตาสันติเกยังบุนิวรวจนาสาทโวเมสุนันโตธรรมสวนาการโรยามพัทันตาธรรมสวนาการโรยามพัทันตาธรรมสวนาการโรยามพัทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามเด้อพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอภรามจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินาจาคีตาวาทิตาวิสุกัทธัสสนามาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิอัฏฐาสิกขาปทานิสีเลนะตุกติงยันติสีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะปุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุ ต่อไปเนาะก็จะเข้าสู่ในช่วงของกรรมฐานนะฮะก็ขอให้ทุกท่านนะว่าตามท่านใดที่ไม่สามารถจะว่าตามได้ก็ขอให้น้อมจิตน้อมใจตามเนาะ เดี๋ยวขอตั้งนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเนาะอิมาหังภะคะวาอัตตภาวังตุมหากังปริจัชชามิข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบกันมามีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคและหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเป็นที่สุดขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่สภาวะพระกรรมฐานทั้ง40ทัศพระปิติทั้ง5และวิปัสสนาญาณทั้ง9ขอพระกรรมฐานทั้ง40ทัศพระปิติทั้ง5และวิปัสสนาญาณทั้ง9จงมาบังเกิดปรากฏในกายทวารในวจีทวารในมโนทวารของข้าพระพุทธเจ้าณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่สภาวะแห่งเมฆจิตสามารถกำหนดจิตรู้ภาวะการต่างๆทั้งเหตุผลอดีตอนาคตและปัจจุบันได้ทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะรู้เมื่อรู้แล้วขอให้เห็นภาพนั้นได้ชัดเจนแจ่มใสและพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกประการเหตุใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้นได้โดยไม่ต้องกำหนดจิตแม้แต่ประการใดณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดถูก เอาละในขั้นตอนต่อไปก็เป็นการนั่งกรรมฐานเนาะก็ขอให้ทุกท่านนั้นให้เข้าสู่สภาวะกรรมฐานก็คือให้ดูลมหายใจนะฮะนั่งสบายนะฮะมือนะครับ
จะทับขวาขวาทับซ้ายก็ได้ หรือจะวางไว้ที่หน้าตักของเราก็ได้ หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะให้เราผ่อนคลายที่สุดระบบการหายใจแรกๆก็ให้สูดหายใจลึกๆนะฮะแล้วก็ออกนะฮะค่อยๆผ่อนออกดูที่ลมหายใจนะฮะเราสูดลมหายใจแล้วก็ผ่อนออกสูดลมหายใจแล้วก็ผ่อนออกเพราะฉะนั้น นะทั้งหมดทั้งมวลนี้ฮะเวลาเรานั่งกรรมฐานปกติที่เรียกหรือว่าครูบาอาจารย์เนาะท่านก็จะให้กำหนดในส่วนของการท่องของเราเนาะ นะฮะพูดบ้างโทรบ้างอันนี้ไม่ต้องกำหนดนะฮะถ้าเป็นการกำหนดแล้วท่านจะเกิดอาการพะวงแล้วก็มีนิวรณ์ในของเวลานะฮะไม่จำกัดแต่ถามว่าจริงๆแล้วจำกัดไหมมันจำกัดนั่นแหละเดี๋ยวผมจะบอกเองแหละว่าค่อยๆถอนสมาธินะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ทุกท่านหากพร้อมแล้วนะครับก็ค่อยๆหลับตาลงครับค่อยๆหลับตาลงนะค่อยๆหลับตาลงสูดหายใจลึกๆดูลมหายใจนะฮะว่าเข้าไปตรงไหนนะฮะแล้วมันไปสุดตรงไหนแล้วก็ผ่อนออกยาวๆนะฮะแล้วก็สูดเข้าลึกๆสาเหตุที่ต้องสูดเข้ายาวๆสูดออกผ่อนออกยาวๆนั้นหมายถึงว่าให้จิตของเรานั้นได้ตามลมหายใจเข้าไปนะฮะมันตามเข้าไปลึกแค่ไหนก็ตามเสร็จปุ๊บเมื่อผ่อนคลายออกมาฮะมันก็ตามออกมาเช่นกันเอาจิตของเราเนี่ยไปจับที่ลมหายใจนะฮะเข้าออกเข้าออกเข้าออกนะฮะไม่ต้องมีบริกรรมนะฮะเมื่อทำไปแล้วนะฮะจากนั้นก็ค่อยๆกลับมานะฮะกลับมาในสู่รูปแบบของการระบบหายใจแบบปกตินะแต่ขอให้ระลึกถึงสติที่เราจับไปที่ลมหายใจนะฮะเข้าดูลมหายใจไว้ออกเข้าออก ไม่ต้องมีคำบริกรรมลมหายใจจะไปถึงตรงไหนก็แล้วแต่อยู่ที่ลมหายใจดูลมหายใจเข้าไว้แต่เนื่องจากว่านี่คือสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์พี่เลียวเองไม่สามารถจะปล่อยให้ ในส่วนของวิทยุนั้นต้องเดดแอร์ได้นะมีแต่เข้ากับออกเข้ากับออกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตบรรยายทำไปเรื่อยๆนะฮะนะส่วนตรงนี้จนกว่าท่านส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าจิตท่านนิ่งปุ๊บเดี๋ยวจะนำออกจากร่าง นะเดี๋ยวจะพาจิตของท่านออกจากร่างให้ได้นะเพราะตอนนี้ให้ตามลมหายใจก่อนเข้าออกสูดหายใจลึกๆแล้วก็ผ่อนออกมาเป็นช่วงของการนั่งสมาธิเนาะนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ธรรมะของพระเจ้านั้นคือที่สุดนะธรรมะของท่านนั้นเป็นธรรมะแห่งความจริงเป็นความจริงที่เกิดขึ้นอยู่แล้วบนโลกใบนี้บนธรรมชาติใบนี้และแน่นอนที่สุดพระพุทธเจ้าท่านนั้นก็ชี้ให้เห็นในเรื่องของสภาวะต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสภาวะกิเลสหรือเป็นสภาวะอะไรก็แล้วแต่ขอให้รู้ว่านั่นคือสิ่งที่เรารับรู้แต่บางอย่างก็มองข้ามสูงที่สุดไม่ใช่ท้องฟ้าแต่มันคือความทะเยอทะยานของมนุษย์นั่นเองถูกไหมมีอะไรที่มันจะสูงไปกว่าความทะเยอทะยานของคนเราบ้างต่ำที่สุดมันก็ไม่ใช่นรกอเวจีต่ำที่สุดมันคือความอักตัญญูและเนรคุณถูกไหมการทรยศหักหลังต่อพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณนี่แหละต่ำที่สุดมากที่สุดก็ไม่ใช่ดวงดาวในจักรวาลแต่มันคือกิเลสตัณหาความอยากนั่นเองน้อยที่สุดก็ไม่ใช่เศษสตังค์แต่มันคือความสำนึกดีเพราะฉะนั้นความสำนึกดีเนี่ยทุกวันนี้มันเริ่มหายไป
ลึกที่สุดก็ไม่ใช่ท้องมหาสมุทรแต่มันคือก้นบึ้งจิตใจของมนุษย์นี่แหละลึกที่สุดตื้นที่สุดก็ไม่ใช่ผิวน้ำแต่มันคือความคิดหนักที่สุดมันก็ไม่ใช่ภูเขาแต่มันคือการแบกรับเบาที่สุดก็ไม่ใช่ขนนกหรือขนเป็ดแต่มันคืออุเบกขาเมื่อท่านมีอุเบกขาเมื่อนั้นทุกอย่างจะเบายาวที่สุดก็ไม่ใช่ฟากฟ้าแต่มันคือการเวียนว่ายตายเกิดสั้นที่สุดมันก็ไม่ใช่ขนหรือไรนะแต่มันคือลมหายใจในชีวิตของเรานี่แหละไกลที่สุดก็ไม่ใช่ขอบจักรวาลแต่มันคืออดีตการที่ผ่านมาของเราใกล้ที่สุดไม่ใช่แค่สายตามองแต่มันคือความตายในชีวิตนั่นเองทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ฟังนี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้บอกเอาไว้ตอนนี้เรายังคงตามลมหายใจอยู่เนาะตามอยู่เรื่อยๆถ้า จิตเราคงที่แล้วจิตเราคงที่แล้วตอนนี้ลมหายใจยังคงทำงานอยู่ตามลมหายใจเนาะดูลมเอาล่ะ เมื่อเราดูลมแล้วเรารับรู้ถึงความสงบที่เกิดขึ้นกับตัวเราเพราะเราดูมันตลอดเวลาคราวนี้ขอให้ทุกท่านค่อยๆค่อยๆให้มันเข้าสู่สภาวะของความไม่ต้องดูลมหายใจเรื่อยๆเข้าออกตามปกติ บัดนี้สภาวะของท่านนั้นอยู่ในสภาวะของการตามลมหายใจก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นค่อยๆพยายามดึงเอาตัวเองอีกร่างหนึ่งเนี่ยค่อยๆลุกออกจากร่างออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกบัดนี้จิตของท่านอยู่ข้างนอกขอให้จิตของท่านนั้นลองดูที่ตัวเราซึ่งกำลังนั่งหลับตาอยู่ตัวจิตของเรานั้นสร้างรูปอัตโนมัตินะตรงนี้เมื่อมองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเราที่นั่งอยู่ให้รู้ว่าที่อยู่ตรงหน้าคือกายละเอียดส่วนจิตของเรานั้นยังคงอยู่เบื้องหน้าของร่างนี้สภาวะตรงนี้นี่เองคือสภาวะที่เรานั้นสักวันหนึ่งจะอยู่คงทนและถาวรส่วนร่างที่อยู่ข้างหน้านั้นอันเป็นกายหยาบวันหนึ่งร่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามกฎไตรลักษณ์ทุกสิ่งนั้นคือธรรมะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านตรัสไว้ตลอดเวลาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้แต่สังขารก็ต้านทานไม่ได้แต่จิตดวงนี้ที่อยู่เบื้องหน้าร่างนี้หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนท่านจึงได้บอกว่าจิตดวงนี้ไม่เคยตายมันไม่เคยตายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจิตดวงนี้จิตดวงนี้มันอยู่มาเป็นอนันตการนั่นคือยาวนานนั่นแหละเพียงแต่เมื่อถึงวาระจิตดวงนี้มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบแบบใดเมื่อตอนนี้ท่านนั่งอยู่ข้างหน้าจิตของท่านก็คือภาพที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละมันสร้างขึ้นมาจิตจึงสร้างรูปอัตโนมัติตอนนี้ลองเดินรอบๆตัวเองเดินไปสำรวจตัวเองดูเส้นผมจะดำจะงอกก็ดูที่เส้นผมดู
ใบหูของเราดูลำคอดูหัวไหล่ด้านข้างสีข้างของเราดูพินิจค่อยๆเดินมาเห็นแผ่นหลังของเราเห็นศีรษะท้ายทอยของเราสักวันหนึ่งนะเราอาจจะไม่เห็นค่อยๆเดินมาค่อยๆวนทางซ้ายบ้างนะใครที่เดินวนขวาก็เดินไปเดินมาเรื่อยๆจนพ้นไหลอีกข้างหนึ่งแล้วดูไปเนี่ยหน้าตาของเราที่มันเป็นเช่นนี้เพราะอะไรเพราะการเวลาเอาหยุดอยู่ตรงหน้าเหมือนเดิม เนาะให้รับรู้ว่าณตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้เราสามารถแยกสภาวะของจิตออกมาได้ค่อยๆกลับเข้า กลับเข้าที่ร่างเนาะก็ขยับนิ้วนิดๆหน่อยๆนิ้วมือนิ้วเท้าขยับไปขยับ แล้วเสร็จปุ๊บนิ่ง ขยับหัวไหล่เล็กน้อยขยับแล้วก็นิ่งคราวนี้ดูลมหายใจนะฮะดูลมต่อเข้าใจลึกๆผ่อนออกยาวๆลึกๆยาวๆดูลมนะดูลม ท่านอย่าไปกังวลว่าทำไม่ได้ นะเพราะว่ามันก็ไม่มีใครที่อยู่ๆแล้วจะทำได้เนาะนอกจากคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็ทำกันอยู่ประจำเสร็จปุ๊บแค่หลับตาเขาก็ไปแล้วนะฮะมันก็หลุดแล้วหรือว่ายังอยู่ในสภาวะที่เราสามารถเข้าสู่ความนิ่งของเราได้พอแล้วนะค่อยๆถอนสมาธินะฮะสูดหายใจลึกๆนะแล้วผ่อนออกยาวๆนะ เอาขยับแข้งขยับขาขยับไหล่นิดนึงเสร็จปุ๊บก็เอาละค่อยๆลืมตาค่อยๆลืมตานะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะฮะค่อยๆลืมตาเนาะนะฮะสภาวะที่ให้เห็นนะครับให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้รู้ครับว่า สภาวะที่ท่านนิ่งจริงๆก็คือดูลมหายใจอย่างเดียวกับ อีกหนึ่งสภาวะเมื่อจิตคงที่แล้วเนี่ยเราขอให้ตัวจิตมันออกไปพอมันออกไปเสร็จปุ๊บท่านไม่ต้องไปไหนไม่ต้องเดินทางไปไหนอยู่ข้างหน้าท่านอยู่ให้ได้ทรงอารมณ์นี้ให้ได้แล้วให้พิจารณาตัวเราแค่นั้นพอความเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บนะใครทำได้ก็ขอให้หยุดอยู่แค่ตรงนี้พอให้รู้ว่าทำได้อย่าไปติดว่าเฮ้ยฉันหลุดออกมาแล้วฉันถอดออกมาแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยรับรู้แล้วฉันอยากจะไปต่ออย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะ คือเข้าใจนักรบเมื่อฝึกวิชาแล้วเนี่ยอยากจะออกสนามรบแต่อย่าลืมนะฮะยิ่งร้อนวิชายิ่งตายไวใจเย็นๆนะครับก็ให้รู้ว่า สภาวะที่ท่านเจอนั่นคือสภาวะของคนตายเมื่อเวลาคนมันตายเนี่ยนะฮะ ร่างท่านก็จะเห็นแบบเนี้ยท่านจึงรับรู้ที่ท่านเห็นนะคือท่านรับรู้สภาวะของจิตของท่านที่เห็นแล้ววันหนึ่งที่ท่านหมดโอกาสในเรื่องของความเป็นมนุษย์สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือการทำบุญท่านจะไม่มีโอกาสเลยเพราะท่านไม่มีร่างแล้วนี่แหละทำไมถึงพยายามอยากจะให้ลองฝึกและลองถอดออกมาให้ได้การที่ท่านถอดจิตออกมาได้นะฮะไม่ใช่ว่าผมฝึกให้ท่านเป็นผู้วิเศษไม่ใช่แต่ให้รู้ว่าเมื่อวันนั้นมาถึงท่านไม่มีโอกาสที่จะทำบุญนะ ก็ให้รับรู้เนาะนะตรงนี้ เอาละก็มาเข้าสู่ในช่วงของการสมทานเป็นบทอุทิศส่วนกุศลเนาะก็พร้อมๆกันถ้า
ท่านใดที่ไม่สามารถจะเอ่ยได้ก็น้อมจิตตามพอเนาะพนมมือเนาะ อิทังปุญญพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้วตั้งแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้และจงขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ ตราบเข้าสู่พระนิพพานและข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าและเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพและพญายมราชขอให้เทพเจ้าทั้งหลายและพญายมราชจงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้และขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิดและข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเป็นญาติก็ดีมิใช่ญาติก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดผลและบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอาละ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะคุณธีรวัตรเนาะสาธุสาธุครับฮะเอาละก็ เดี๋ยวเราจะอีกทีหนึ่งก็คือวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ขอทุกท่านเตรียมดอกไม้3 สีไว้หน่อยเนาะเป็นวันลอยกระทงนะฮะดอกไม้3 สี คือหลังจากที่ ในช่วงว่ากรรมฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะดอกไม้3 สีเนี่ยท่านเอายกขึ้นมานะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยนำถวายท่านจะถวายพระประธานก็ได้ใครไม่มีกับพระเครื่องก็ได้หรือเก็บไว้ก่อนแต่ดอกไม้เนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามีโอกาสไปที่วัดหรือว่าพระพุทธรูปตรงไหนก็แล้วท่านไปวางนะถือว่าเป็นดอกไม้ครูนะครับวันศุกร์ก็ประมาณ4 ทุ่มฮะนะ4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืน2 ชั่วโมงเพราะว่าผมไม่อยากให้เลยไม่อยากให้เลยเที่ยงคืนถ้าไม่มีอะไรอุบิเหตุนะอันนี้คือขอ4 ทุ่มนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เดินทางฮะ
นะฮะในจังหวัดอุบลผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน นะกลัวไม่ทันเนาะก็เข้ามาสู่ในช่วงของคำถามนะฮะ อ๋อมีคนถามอะไรนะอาจารย์บอยอีกแล้วเหรอ ปวดหัวนะฮะก็โอ้ยเขา FC เป็นล้านนะครับผม FC เป็นร้อย นะฮะก็จะบอกว่ามีคนถามเรื่องของอะไรนะเทวดาใช่ไหมนะฮะก็มีความเห็นยังไงที่เทวดาอะไรนะเนี่ยคุณบอเขาเนี่ยบอกว่า เทวดาที่ไหนมารับนะฮะเอามาให้ดูหน่อยผมถึงต้องบอกว่าคือครูบาอาจารย์ใส่หน้า หลายๆรูปแต่พระกรรมฐานใส่หน้าหมดเลยนะฮะ คือบางทีต้องบอกว่าอย่าพูดมันปากถ้าท่านเนี่ยยังไม่ได้ปฏิบัตินะฮะ การที่เอาพุทธวจนะออกมา พูดทั้งหมดทั้งมวลน่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องอยู่ในหลักของกาลามสูตรด้วยเช่นกันนะฮะ คำหนึ่งเนี่ยตกไปตัวหนึ่งความหมายเปลี่ยนทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะฮะเราก็ต้องพิจารณาด้วยหลักปัญญาเมื่อทำแล้วเกิดกุศลจงเชื่อสิ่งนั้นนี่คือหลักกาลามสูตรนะคำใดมั่งขาดไปคำหนึ่งเปลี่ยนทันทีคำว่ายอมเนี่ยถ้าตัดยอออกกลายเป็นอมเลยนะฮะนะฮะ อย่ายอมมันตายแล้วถ้าสมมติยอหายทำไงเนี่ยมันแปลอีกอย่างเลยนะกลายเป็นอย่าอมมันนะฮะมันคนละเรื่องไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าบางอย่างเนี่ย เราต้องใช้หลักปัญญาในเรื่องของการทำความเข้าใจกับมันคือ มันต้องปฏิบัติไปด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่อย่างที่บอกฮะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนแค่ใบไม้ในกำมือแต่ด้านหลังของท่านเนี่ยเป็นป่าที่ท่านถามเหล่าภิกษุนะฮะภิกษุก็บอกใบไม้ในป่ามันเยอะกว่าในกำมือท่านอีกเพราะท่านถามว่าภิกษุทั้งหลายนะท่านคิดว่าใบไม้ข้างหลังนะกับในกำมือของตถาคตเนี่ยอันไหนมากกว่าทุกคนก็จะชี้ข้างหลังเป็นป่าเลยตถาคตก็บอกว่าไอ้ใบไม้ที่อยู่ในป่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะนั่นน่ะคือสิ่งที่ตถาคตน่ะท่านผ่านมาหมดแล้วฝึกมาหมดแล้วแต่ท่านจะสอนเนี่ยแค่ในกำมือมันคือแก่นที่ท่านเอามาให้นั่นแหละจบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะที่นำเอามาบอกกันเอามาพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าเราพิสูจน์เองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของที่บอกว่าทำบุญแล้วคิดว่าท่านคิดว่าเทวดาไม่ได้รับจริงเหรอท่านต้องตายก่อนแล้วท่านก็จะรู้นะฮะเพราะผมถึงได้บอกว่ารู้ไงนะฮะคือหลายๆท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาบอกว่าเพ้อเจ้อหรือว่าโง่คือเพ้อเจ้อมันต้องไม่มีหลักการและเหตุผลไม่มันจะแบบเชื่อแบบไม่มีเหตุผลอันนั้นเพ้อเจ้อนั่นนะฮะแต่ผมเคยเชื่อมาแล้วแบบเพ้อเจ้อไม่เชื่อหรอกว่าชีวิตหลังความตายมีจริงเคยเชื่อมาแล้วนะฮะเพราะนั้นก็เลยทำตัวไม่ได้อยู่ในร่องในรอยเลยจนกระทั่งเนี่ยมารับรู้ว่าเฮ้ยเมื่อตายแล้วมันเป็นยังไงพอเราได้เจอตรงนั้นเนี่ยผมพูดไม่ออกไงสิ่งที่แบบโอ้โหนั่งพิจารณาหนักมากหลวงพี่ยังต้องถามไงนะฮะหลวงพี่ภัสกรต้องถามผมก็เลยต้องเล่าให้ขออภัยมันอาจจะไม่เสถียรนะฮะอินเทอร์เน็ต แต่ไม่เป็นไร
ขออภัยด้วยเข้ามาอันนี้เหรอป๋อมแปม เพราะฉะนั้นเทวดารับพรไหมรับพรทุกครั้งฮะไม่ว่าพระพุทธเจ้าท่านประสูติเทวดาก็ลงมาพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เทวดาก็ลงมาตอนที่ท่านทำทุกขกิริยาเห็นไหมพระอินทร์ต้องจำแรงมาบอกแล้วก็ไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะไม่มีใครเข้ามาหลอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่กระดูกเป็นพระธาตุเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท่านก็เทศเรื่องเทวดาท่านเทศเรื่องพญานาคซึ่งเรามองไม่เห็นเลยซึ่งเราก็จริงเหรอเฮ้ยฟังเป็นนิยายสนุกแต่พูดเหมือนกันหมดเลยแล้วพระท่านมีศีลพระผู้เฒ่าเนี่ยพูดอย่างง่ายๆเลยเวลาท่านเทศท่านพูดหมดเลยท่านมีศีลครอบทั้งหมดนะบำเพ็ญมาทั้งชีวิตจะมาหลอกเรื่องเทวดากับนาคเหรอไม่เสี่ยงมั้งนะฮะ เวลาท่านตวาดใครอะไรพวกเนี้ยมึงอย่าโกหกเห็นไหมนะมึงทำตัวอย่างเงี้ยมันถึงได้เป็นแบบนี้รู้อีกรู้ด้วยคุณวิเศษในตัวเพียงแต่ว่าพอถึงนะตรงเนี้ยก็เลยต้องบอกก่อนว่า เวลาฟังอย่าเอามันฟังแล้วก็ต้องพิจารณาไปด้วยว่ามันจริงหรือเปล่าผมพูดเองเนี่ยบางที ท่านก็อย่าเชื่อจนผมต้องให้ฝึกลองดูก่อนถ้าใครที่สามารถถอดออกมาได้แล้วเนี่ยท่านก็จะรู้ว่าสภาวะแบบนั้นแหละวิญญาณนั่นนะฮะคือเราสามารถหลุดออกมาได้แต่ท่านใดที่ฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกมันยังถอดไม่ได้ท่านอย่าเสียใจท่านอยู่ในสมาธิอันบริสุทธิ์อยู่แล้วเพราะจำไว้ผมว่าดูลมแล้วก็ดูลมจริงๆท่านถูกแต่ผมว่าผิดผมว่าอยากให้ท่านซุกซนออกไปนะจิตมันมีทั้งเอาออกไปได้แล้วก็อยู่ภายในด้วยเท่านั้นเองฮะ นะเอาละก็ไหนๆก็ไหนๆเรื่องนั้นแหละมาเรื่องบออีกทีหนึ่งการที่อาจารย์บอมาบอกว่าเรื่องผีวิญญาณเป็นเรื่องเพ้อเจ้อจริงแท้แค่ไหนครับ มันยังไม่เคยผ่านไงเขาว่าคนอื่นเขาโง่ไหมพี่เลียวไม่เถื่อนอย่างนั้นนะพี่เลียวก็บอกว่าสักวันหนึ่งก็จะรู้เองคนทุกคนต้องรู้ฮะวิญญาณนั้นนอกจากคำว่าในส่วนของขันแล้วเนี่ยนะกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจำได้ไหมนะแม้จะเป็นสัญญาแม้จะไปอยู่ของขันห้าก็จริงแต่ท้ายที่สุดแล้ววิญญาณเนี่ยยังมีอีกหลายส่วนนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของตรรกะของพลังงานแล้วกันนะตรงเนี้ยนะฮะผมยังพูดตอนแรกว่าเพ้อเจ้อชีวิตหลังความตายก็เพิ่งอธิบายอยู่หยกไงว่าเฮ้ยชีวิตหลังความตายมันเมื่อก่อนเนี้ยเราเพ้อเจ้อแค่นั้นแต่พอเมื่อประสบพบเจอด้วยตัวเองเนี่ยมันอึ้งมันพูดไม่ออกแล้วก็รับรู้ถึงสภาวะตรงนั้นแล้วเห็นตามนั้นแต่ไม่ใช่มาเหมือนอะไรนะที่หยดสองยังไม่ได้ดูนะแค่เห็นตัวไตเติ้ลเดี๋ยวโผล่ปุ๊บแหกปากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่น่าอีกอันนั้นเขาเรียกเพ้อเจ้อ สร้างแบบเพ้อเจ้อทำทุกอย่างให้คนกลัวด้วยซาวด้วยรูปร่างด้วยบรรยากาศสร้างขึ้นมานั่นแหละอันนั้นเขาเรียกเพ้อเจ้อแต่ของจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะคือถ้าวันหนึ่งที่ท่านเจอท่านจะรู้ว่าที่ผมพูดมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างกรณีบ้านท่านขุนอะไรทุกอย่างที่บอกว่าดูนั่นน่ะจิตของเราท่านอยู่ในภพที่ต่ำกว่าเราเลเวลหนึ่งเพราะฉะนั้นความเป็นมนุษย์โอเคสุดนะพี่เลียวถึงได้บอกไงว่าให้นั่งแล้วก็พอถอดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมกำลังให้ท่านพิจารณาว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีร่างท่านจะเอาตรงไหนทำความดีแล้วก็ที่บอกว่าเทพเทวดาเขามาลงมาโมทนาเนี่ยเอากุศลเอาบุญตรงเนี้ยนี่แหละสิ่งที่ท่านได้ถอดออกไปผมถึงได้บอกว่าใครที่บอกว่าเทวดามาเราทำบุญแล้วอุทิศเทวดาไม่ได้แล้วเทวดาอยู่ตรงไหนไอ้นั่นโง่ก็มันไม่เห็นไงนะมีแต่ความหยาบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอารมณ์มันต้องละเอียดพอถึงจะรับรู้นะฮะ ผมก็ไม่ทุกครั้งเสมอไปนะไม่ใช่นะฮะ
แค่เราอยู่ในสภาวะหนึ่งก็รับรู้ได้ไม่ได้มโนด้วยฮะก็ต้องถามก่อนว่าที่เมื่อกี้ที่สอนให้ท่านรู้จักถอดออกไปมโนไหมล่ะมโนฮะมโนนะแต่มันคือมโนมยิทธิ มันคือฤทธิ์ทางใจที่เกิดขึ้นถามว่าคิดเองไหมตัวท่านเท่านั้นที่จะตอบว่าท่านคิดเองหรือเปล่าหรือหลุดไปจริงคือถ้าผมเป็นวิทยากรอย่างเงี้ยแล้วผมบรรยายเนี่ยผมจะให้พิสูจน์ก่อนว่าท่านทำได้ไหมเมื่อทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยท่านรับรู้ใช่ไหมว่าเนี่ยนี่คือสภาวะที่อยู่ในบรรยากาศแบบนั้นเท้าจะแตะพื้นก็ได้เท้าไม่แตะพื้นก็ได้จิตท่านสั่งได้แล้วท่านสามารถควบคุมตรงนี้ได้พอท่านฝึกตรงนี้รู้ไหมอะไรเกิดขึ้นท่านจะควบคุมความฝันได้จริงเหรอพี่เลียวจริงท่านจะสามารถควบคุมความฝันได้ทั้งที่หลายคนก็บอกฝันนั้นควบคุมไม่ได้ไม่จริงฝึกดูก่อนนะฮะอันนี้ให้พยายามไปถึงได้บอกว่าเดี๋ยวพอวันหนึ่งเนี่ยผมจะพยายามให้ทุกท่านได้พบกับคนที่ท่านรักคนที่ท่านเสียดายว่าเฮ้ยอยากจะเจอแต่เขาตายซะก่อนสัญญาว่าจะพยายามทำให้ท่านได้พบเจอและได้คุยนะฮะ คุยแต่ไม่ได้มากนะยกเว้นว่าท่านไม่เจอไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ได้ไม่ใช่ถ้าท่านไปตามเลเวลเนี่ยและถ้าท่านไม่เจอดวงวิญญาณตรงนั้นหรือพลังงานแสดงว่าเขาไปเกิดแล้วถ้าไม่เกิดก็ลงอบายภูมิต่ำมากขึ้นไม่ได้นะฮะกำลังไม่พอนะผมก็จะพูดอยู่เรื่อยๆเรื่องราวแบบนี้ลองฝึกดูมันเป็นอะไรที่ให้ซุกซนนี่พระอาจารย์ได้ยินนี่ผมโดนด่า นะแต่ไม่อยากให้เราอยู่แบบนะโอ้จะต้องสำเร็จนิพพานท่านไม่สำเร็จนิพพานหรอกในชาตินี้เพราะฉะนั้นเรียนรู้เยอะๆจริงดิคือนิพพานมันไม่ใช่ในเรื่องของความตายแล้วไม่เกิดนะนิพพานคือการดับนะฮะดับสภาวะทุกสภาวะที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ได้ทันทีนั่นนิพพานมันคือสภาวะก็คือสภาวะธรรมง่ายๆเนาะเดี๋ยวงงเลย เฮ้ยจริงเหรอพี่ขจรศิลป์สวัสดีครับพี่เลียวโมทนาสาธุเนาะขจรศิลป์นะฮะน้องเขาก็ร่วมปัจจัยนะในส่วนของกฐินตกค้างยังไม่นอนป๋อมแปมยังไม่นอนได้แล้วพรุ่งนี้ นะน้องเขาร้านก๋วยเตี๋ยวตีน้อยหลังมชนะฮะใครไปขึ้นกรุงเทพตอนนี้ขึ้นเชียงใหม่ตอนนี้อากาศเย็นมากก๋วยเตี๋ยวน้องเขาอร่อยมากยิ่งเย็นเนี่ยยิ่งขายเยอะขายเยอะไม่ขายเยอะเนาะต่อมาขอถามค่ะว่าเราจะแก้อาการกลัวผีให้กับเด็กได้ยังไงดีคะทุกวันนี้ต้องนอนเปิดไฟตลอดเปลืองมากๆค่ะอันนี้แม่มาฟ้อง เนี่ยอิทธิพลของสื่อคุณผู้ฟังรู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี้ยก่อนเขาเรียกอะไรนะกบวเมื่อก่อนทุกสถานีโทรทัศน์เนี่ยเขาจะมีกบวนั้นจะเป็นคนที่กลั่นกรองและออกกฎคล้ายๆกสทช.ว่าเรื่องผีเรื่องหมอดูคือเรื่องผีเนี่ยยังพอออกอากาศได้บ้างแต่เรื่องหมอดูห้ามพูดภาษาไทยคำภาษาอังกฤษคำห้ามยกเว้นว่าเป็นรายการเจาะจงเฉพาะภาษามันเป็นกฎนะฮะมันเป็นกฎเลยแต่เดี๋ยวนี้ได้หมดแล้วก็อะไรนะมันมีข้อยิบย่อยมากนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ซัดทุกสิ่งงานนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นอิทธิพลของสื่อไม่ว่าจะเป็นทั้งวิทยุโทรทัศน์นิตยสารภาพถ่ายอะไรก็ตามหรือว่าข่าวที่นำเสนอนะในรูปแบบเด็กเนี่ยเราจะขึ้นก็จริงเอาจริงนะผมเห็นที่เป็นเซ็นเซอร์กองเซ็นเซอร์ให้ขึ้นกสทช.ให้ขึ้นเนี่ยหรือว่าต้องจัดเป็นกลุ่มเฉพาะไม่ได้ผล
ในเรื่องของอะไรล่ะภาพเบลอที่จุดบุหรี่นะฮะหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้ไปเบลอแต่มีควันขึ้นควันมันไม่เบลอไงเดี๋ยวคนดูเขาไม่โง่นะฮะแล้วถามว่าทุกวันนี้ลดได้ไหมบุหรี่ที่ลดได้เพราะว่าเขาไม่สูบคนมันรำคาญและในส่วนของอะไรล่ะสุราเมาแล้วขับกระจายถามว่ามันช่วยอะไรเนี่ยเบอร์นะมันไม่ช่วยอะไรเลยนะครับนี่แหละ คราวนี้นะก็เลยต้องบอกว่าเมื่อสื่อเนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วเด็กนะฮะมันไม่สามารถจะไปคุมได้ตลอดเวลามันก็ไปดูกับเพื่อนๆเด็ก10 ขวบนี่จับกลุ่มกันแล้วดูหนังนะฮะมันก็เดี๋ยวกลัวกรีดกราดกันมันก็สนุกสนานแต่คุณจำไว้นะของพวกนี้เมื่อดูปุ๊บมันเข้าไปบันทึกในจิตเด็กมันบันทึกทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กจึงเกิดความกลัวความมืดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมมตินะวันนี้ท่านนอนรีสอร์ทปรากฏว่าเปิดเขาเรียกอะไรนะตู้เสื้อผ้ามี2 ฝั่งเป็นระบบเปิดเลื่อนโชว์ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งปิดแล้วถ้าสมมุติท่านเปิดมาปุ๊บปื๊ดท่ามกลางความมืดมีร่างหนึ่งอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าแล้วยืนมองท่านอยู่ตาแดงๆแบบนี้นะฮะถามว่าเพ่นไหมจะเหลือเหรอแต่เด็กจดจำพอจดจำตัวนี้เขาจะไม่กล้าเปิดตู้เสื้อผ้าไม่กล้าจะทำอะไรเลยเพราะอะไรมันโดนฝังลึกไปแล้วเพราะเด็กมันวัยกำลังจำนี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นเหตุผลที่คนกลัวผีซึ่งตอนแรกเนี่ยผมอยากจะเขียนหนังสือเล่มนี้มากนะฮะเหตุผลที่คนกลัวผีมันเกิดจากอะไรนั่นน่ะจริงๆมันมีทั้งในเรื่องของสื่อนะหรือว่าแล้วก็การเลี้ยงดูจำได้ไหมเงียบเด็กจะร้องให้เงียบไม่เงียบเดี๋ยวให้ผีมาหักคอเงียบทันทีเลยแล้วเด็กจะกลัวเหมือนกันเงียบดีนี้นะเดี๋ยวถ้าไม่เงียบจะให้ตำรวจมาจับเด็กมันก็ตกใจฉันทำอะไรผิดแค่ร้องให้ตำรวจจับเห็นไหมนี่คือการเลี้ยงดูที่ผิดนะฮะอันที่สองก็คือเนี่ยในเรื่องของสื่อไปปั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดอาการกลัวอย่างที่3คืองานประเพณีที่สืบทอดกันมาปัจจุบันยังมีถือผีอยู่นะฮะบนดอยเนี่ยนะที่ท่านคิดว่าไม่ใช่นะฮะมีผีกับพุทธนะฮะอยู่ด้วยกันเลยบนดอยนะเดี๋ยวไปทำพิธีไหว้ผีน้ำไปไหว้ ผีบ้านนะฮะไปคือต้องมีบูชายันสมัยก่อนตรงดอยคำเขาจะมีพิธีปู่แซะย่าแซะอันนั้นต้องฆ่าควายต้องฆ่าควายทั้งเป็นนะค่อยๆถลกหนังเดี๋ยวนี้ไม่มีนะฮะ เหตุเพราะว่าเขามีความเชื่อคือมันน่าจะเกิดทุกอย่างมันมีเหตุมาก่อนมันจึงเกิดความเชื่อขึ้นมานะฮะในประวัติศาสตร์เขาบอกว่าตรงดอยคำเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีโรคระบาดแล้วมีทุกปีฆ่าชีวิตคนเนี่ยเป็นร้อยนะชาวบ้านอยู่กันไม่ได้นะจนกระทั่ง คือมันเกิดอาการแบบตายแล้วก็นองเลือดมีเหตุอย่างเงี้ยตลอดเขาก็เลยเอาควายมาเป็นตัวแทนนะฮะก็เรียกว่าทำพิธีบูชาเลยบูชายันของแท้เลยคือคุณไปหาถ้าอยากรู้นะว่าเขาทารุณแบบไหนคุณไปหาสารคดีของส่องโลกของคุณโจยบางจากนะฮะไปดูเขาจะมีพิธีเนี้ยแต่เขาเซ็นเซอร์เขาก็จะเบลอบ้างอะไรพวกเนี้ยแต่โหดเลยนะฮะ นั่นแหละลองดูแล้วแล้วพี่ปิยะชำนาญกิจพี่เคยผมพากเอาไว้นั่นน่ะก็ตรงเนี้ยไปดูนี่ฮะมันจะมีเรื่องราวแบบเนี้ยนะเรื่องราวของประเพณีและท่านต้องรู้นะว่า
การปรากฏตัวของวิญญาณเนี่ยไม่ใช่อยู่อยากปรากฏก็ปรากฏการปรากฏตัวของพลังงาน1พลังงานเนี่ยต้องคุ้มค่าเมื่อปรากฏแล้วเนี่ยกูต้องได้ต้นทุนกลับมาด้วยนั่นคือเขารวมพลังเขารวมกำลังบุญของเขาเพื่อปรากฏให้เห็นนะฮะนั่นก็คืออย่างผมอะถ้าเห็นปุ๊บต้องทำบุญให้เขาเพราะเขาต้องการตัวเนี้ยมาเสริมนะให้ได้รับอานิสงส์นะตรงนี้ในจุดตรงนี้ นะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของพลังงานนะ1คุณสังเกตไหมวิญญาณเนี่ยที่มักประสบพบเจอมันจะเป็นช่วงระยะเวลาตั้งแต่5 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงตี 4แนวเนี้ยพีคสุดคือช่วงเวลาตี 2ตี 2ตี 3ตี 1 ครึ่งถึงตี 3เนี่ยประมาณนี้จะพีคมากที่พีคเพราะว่ามันต้องมีอุณหภูมิสัมผัสเกิดขึ้นคืออุณหภูมิที่พอเหมาะนะฮะแล้วก็อย่างต่อมาก็คือว่าจุดนั้นต้องมีเรื่องราวนะฮะมีเรื่องราวนะครับไม่ใช่สวนสนุกโดเรมอนแล้วจะต้องมามีเปรตไม่คนละฟิลมันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเปรตมึงจะมายังไง เพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องราวมาก่อนอย่างเมียทนไม่ไหวเอาขวานจามหัวตัวเองตายตรงเนี้ยเป็นตายโหงมีเรื่องราววันหนึ่งเราเดินไปตรงกระต๊อบนั้นเห็นไม่รู้เห็นอะไรไม่รู้แต่กูเห็นแล้ว วิ่งแล้วนั่นแหละอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้ฮะมันจึงต้องมีเรื่องราวด้วยเนาะสังเกตไหมหนังไทยอ่ะแดดเปรี้ยงๆแต่มึงเดินไปเนี่ยต้องมีหมอกแล้วทำไมต้องมีหมอกอ่ะผีต้องมากับหมอกอ่ะใครสอน สังเกตไหมลองดูดิละครเนี้ยต้องมีหมอกจากควันทูบอะไรก็ได้มึงจัดมาหน่อยมันนอนเซนส์ตรงนี้แหละ แต่ฝรั่งเขาจะทำฟิล์มนัวมันจะนัวให้เราแบบนะแล้วก็บางทีก็บ้านทั้งหลังแต่ไม่เปิดไฟเอาจริงๆไม่สังเกตเหรอเฮ้ยบ้านเขามีไฟเข้าบ้านมันไม่เปิดไฟมันผิดธรรมชาติคนนี่สร้างหนังเอาแค่นั้นก่อนพอก่อนไปเมามากเขาด่าต่อมาโอ้โหอันนี้พี่จะเข้าผ่าตัดพรุ่งนี้รู้สึกกลัวมากๆกลัวไม่ตื่นพี่ควรต้องภาวนาแบบไหนดีคะ พี่ครับ คืออย่างนี้ขอยึดคำของอาจารย์นะดูลมจริงๆมันเป็นผมเพิ่งถามอาจารย์ท่านมาหลวงพ่อโสธรเนี่ยท่านบอกให้ดูลมนะให้จับลมไว้นะธรรมดาหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกคนเราเมื่อมันจะตายมันเองไม่ต้องไปกลัวนะฮะไอ้ที่กลัวตายทุกคนนะฮะแล้วรอดไหมล่ะไม่รอดนะฮะเด็กแว้นน่ะนะฮะโอ้โหมันไม่กลัวมอเตอร์ไซค์จะคว่ำนะฮะแต่พอถึงบ้านเสร็จปุ๊บนะฮะโดนจับไปฉีดวัคซีนร้องแทบตายแต่มึงแว้นเนี่ยไม่กลัวคว่ำตายนะฮะแล้วพอวันหนึ่งคือมันกลัวเจ็บมันเสียวแต่มันบิดไม่เสียวแล้วพอวันหนึ่งไอ้ที่มันกลัวเนี่ยมันจะต้องนะฉีดวัคซีนอะไรพวกเนี้ยแล้วกลัวเจ็บแล้วมันคว่ำไปเนี่ยตายทันทีไหนบอกตอนแรกไม่กลัวแต่ตอนนี้ตายแล้วเพราะรถคว่ำเพราะมันไม่รู้สึกไงฮะมันแค่เด็ดพั่วไปเลยเปลี่ยนภพภูมิทันทีความตายเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะแต่ความเจ็บเนี่ยโอ้โหทรมานมากผมถึงได้บอกว่าจริงๆถ้าผมเป็นพนักงานประกันชีวิตนะผมว่าผมขายได้เยอะเลยเอาจริงเพราะเรารู้ไงว่าเฮ้ยไปทำประกันกันเถอะประกันชีวิตเนี่ยคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ถ้าเข้าโรงพยาบาลนะโอ้โหคืนนึงเท่าไหร่เนี่ย6,000นี่คือโรงพยาบาลเอกชนแต่ถ้าท่านทำประกันชีวิตปุ๊บเขาจ่ายให้หมดแต่มันน่ารำคาญตรงที่ว่าท่านต้องเสียรายปีหรือว่ารายเดือนก็แล้วแต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้ม
ฝรั่งเขาจึงบังคับให้ทำต่างประเทศเนี่ยเขาบังคับให้ทำแต่คนไทยรู้สึกเสียดายเงินคุณอย่ารู้สึกเสียดายอะไรที่ไม่ควรเสียดายนี่แหละอันนี้แจ้งให้ทราบไปก่อนนะฮะต่อมาต้องผ่าตัดพรุ่งนี้เนาะท่านให้ดูลมหายใจฮะให้ดูลมหายใจนะหรือว่าพี่จะพุทโธก็ได้พุทโธแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ไหวจริงมันแย่จริงสวดมนต์ไปนะฮะให้ตัวจิตมันจับอย่างมีสมาธินะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโส108อิติปิโส108นะฮะอยู่เลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวไม่ตื่นฮะวิสัญญีแพทย์เขาจะถามก่อนเลยยังไงน้ำหนักเท่าไหร่อายุเท่าไหร่มีความดันไหมถ้าไม่มีความดันสบายแต่ถ้ามีความดันไม่สูงก็ต่ำหมอปวดหัวไม่กล้าผ่าตัดนะฮะพี่คะหนูกลัวพ่อเลี้ยงคนใหม่นะฮะบอกว่าหนูกลัวพ่อเลี้ยงคนใหม่ของแม่จังค่ะเวลากลับบ้านทีไรเขาพยายามมาเข้าห้องหนูตลอดหนูควรทำอย่างไรดีคะแล้วจะอยู่ทำไมเนี่ยฮะก็บอกแม่เราไปสินะฮะ คือไม่ต้องกลับบ้านหรอกทั้งนั้นก็อยู่ที่มหาลัยนะฮะแล้วก็บอกแม่ซะแล้วก็เป็นไปได้ย้ายไปอยู่กับญาติคนอื่นก่อนหรือไม่ก็อาจจะต้องดูแลตัวเองเนาะหนูคืออย่างว่าอันนี้ขอเตือนคุณผู้หญิงนิดนึงเนาะนะฮะพี่เลียวเองก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นอะไรยังไงจริงๆก็ไม่อยากยุ่งในเรื่องของชีวิตครอบครัวแต่ต้องบอกว่าท่านมีลูกท่านควรจะรักลูกนะฮะมากกว่าคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตท่านอันนั้นแค่ท่านถูกใจเขาแต่เนี้ยลูกก็คือลูกนะดูแลเขาหน่อยมันก็มีแม่วัยรุ่นหลายคนที่กลัวโดนซ้อมก็ปล่อยให้เขาย่ำยีลูกตัวเองอย่างที่เป็นข่าวอยู่เรื่อยๆเนี่ยระวังให้ดีนะส่วนผู้ชายขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะกับภพชาติอันนี้ในส่วนของการ สมมุตินะถ้าท่านไปรังแกเด็กสังคาตะนรกแล้วกลับมาท่านจะไม่ได้เป็นมนุษย์นะฮะผมไม่ได้พูดเองนะมันมีอยู่นะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่านั่นคือเมียและลูกนะฮะเมียและลูกซึ่งผู้เป็นแม่เองก็ต้องระมัดระวังนะถ้าส่งเสริมก็หมดสิทธิ์เป็นมนุษย์หมายังรักลูกนะฮะแต่คนคือสัตว์ประเสริฐคนคือสัตว์ประเสริฐไงมนุษย์เทโวไงมนุษย์ผู้ครองความมีศีล5ไม่ใช่มนุษย์สเปโตนะมนุษย์สเปโตมนุษย์เปรตพวกเปรตนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นี่เองเนี่ยนะฮะขอให้คิดลึกๆขอให้คิดดีๆนะถ้าใครคิดว่ามันไม่จริงเรื่องของการไม่ได้กลับมาภพภูมิเดิมรับรองเดี๋ยวท่านรับรู้แน่ๆท่านก็จะเจออะไรแบบนี้แน่ๆแล้วหนักด้วยนะฮะเพราะทุกอย่างมันโดนบันทึกที่ไหนบันทึกในจิตนะฮะบันทึกในจิตใครจะมาบันทึกท่านเท้าท่านสุวรรณกับสุวรรณนะฮะจำได้ไหมท่านสุวรรณกับสุวรรณนะท่านสุวรรณดูบาปท่านสุวรรณดูบุญถูกไหมในขณะเดียวกันท่านจะมาบันทึกมันคือการกระทำเกิดขึ้นแล้วนะฮะแต่คนที่บันทึกนะฮะเรื่องราวจริงๆก็คือตัวจิตของคนคนนั้นแล้วเมื่อถึงเวลาปุ๊บก็จิตไงไปรับโทษเพราะฉะนั้นท่านก็จะดึงข้อมูลเหมือนเอาทำได้ไปเสียบจึ๊กรู้เลยอ๋อไอ้นี่กรรมนี้ไอ้นี่บุญนี้แล้วเข้ามาชั่งที่เหลือก็ลงให้ระวังนะฮะหนูเอ้ยหลบได้ก็หลบนะฮะไปฟ้องไปแจ้งความไว้ก่อนนะฮะเรื่องความไม่ปลอดภัยทำได้ก็ทำ
ปรึกษาสงเคราะห์จังหวัดด้วยนะหรือว่าถ้ารู้จักคนในองค์กรสิทธิสตรีไปเล่าให้เขาฟังแล้วเดี๋ยวเขามาคุยกับคุณแม่หนูเองไม่ต้องกลัวเนาะจะบอกว่าถ้ากลัวหนักนะก็มาที่วัดฝายหินมันก็อะไรอยู่ นะไปที่ธรรมสถานมชนะพี่เลียวก็ไม่ค่อยจะอยู่อีกนะฮะแต่ไปพักชั่วคราวได้ธรรมสถานมชนะยินดีต้อนรับสำหรับเป็นที่หลบภัยเนาะแต่ว่ามันต้องมีวันเวลาแจ้งชัดเจนเข้าวันนี้ออกวันนี้ขอพัก2 วันเพื่อหลบภัยนิดนึงไปแจ้งพระท่านเลยนะฮะคือโยมเดือดร้อนมาพระก็ต้องช่วยนี่แหละอ้าวต่อเอาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพยายามนะฮะคุณวิดาสวัสดีค่ะพระสงฆ์สามารถพกพระเครื่องได้ไหมคะได้สิใครที่บอกพระสงฆ์ไม่สามารถพกพระเครื่องได้เนี่ยอันเนี้ยอุปมาเองแม้ว่าในพุทธบัญญัติเนี่ยไม่มีแต่ถามกลับก่อนว่าวันหนึ่งนะฮะคนเราเนี่ยนึกถึงพระธรรมเนี่ยวันละกี่เวลาผมใช้คำหลวงพี่ภัสกรเลยการที่พระสงฆ์เนี่ยพกพระเครื่องไว้เนี่ยอันที่หนึ่งมันเป็นเครื่องหมายทางใจถามว่าสะสมไหมท่านมีพระเป็นอารมณ์มีพระเครื่องเป็นอารมณ์ไม่ถือว่าผิดนะฮะหลวงปู่หลวงตาท่านก็สร้างนะฮะแล้วพระอันเนี้ยถูกใจใครให้เหมือนหลวงพี่ภัสกรในย่ามมีแต่พระเต็มเลยผมก็เลยถามหลวงพี่พกมาเยอะแยะพระเนี่ยที่หลวงพี่มีไว้หลวงพี่มีเอาไว้แจกโมทนาความดีสำหรับผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติดีหลวงพี่โมทนาเพื่อเป็นกำลังใจไม่ใช่ให้เป็นความศรัทธาแบบงมงายไม่ใช่มันต้องมีเหตุในการที่ต้องพกพระไม่ผิดนะฮะ เห็นไหมคือมันต้องมองอีกหลายมุมมันไปมองมุมเดียวไปมองมุมพุทธพจน์ก็ถึงได้ถามไงวันหนึ่งคนเรานึกถึงพระธรรมวันละกี่เวลานะพระสงฆ์นึกไหมไม่มีแม้พระสงฆ์เองเนี่ยบางทีท่านกลัวว่าบางทีเฮ้ยการฝึกปฏิบัติเราจะหลุดขอจับพระเป็นอารมณ์ซะหน่อยเอามาดูแต่ไม่ใช่ว่าไปยืนส่องหรือว่าขอเช่าอันนี้ก็เกินไปคือมันต้องทุกอย่างมันจะมีความพอดีของมันนะฮะมันไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะไม่งั้นพระรัตนตรัยจะครบองค์3เหรอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าทุกคนจะบอกพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเหรอแล้วพระพุทธเจ้าสร้างมาเป็นพระพุทธรูปไม่ได้เหรอก็คือพระพุทธเจ้าไงแต่เป็นองค์สมมุตินี่แค่นั้นเลยนะไม่ได้มีอะไรไปคือจริงมันแค่คลิกเดียวมันไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้เลยฮะเพียงแต่ไปจับยึดอันนี้เขาเรียกพวกยึดมั่นถือมั่นถามเอาตรงไหนมาบรรลุเอาตรงไหนมาหลุดพ้นฝึกให้ตายมันก็ยังเหมือนเดิมเพราะมันติดไงสังเกตป่ะนี่คือคนที่ติดนิวรณ์นะทุกอย่างเลยถามมาตอบได้ถามมาตอบผมก็ติดแต่พยายามจะค่อยๆสลัดให้หลุดผู้ไม่ตอบนั่นแหละคือผู้หลุดพ้นเพราะเขารู้อยู่แล้วถามว่าพระสงฆ์ตั๊กน้อยยังบอกเลยนะฮะ มีพราหมณ์ผู้หนึ่งถามตั๊กม้อต่อหน้าพระราชา พระสงฆ์มีไหมพระสงฆ์ไม่มีพระสงฆ์ไม่มีจริงๆฮะมีแต่ผู้ที่ยึดมั่นแนวทางตามพุทธองค์นะฮะแต่ปรับตัวสมัยก็คือแต่งตัวให้หลุดออกมาจากกลุ่มบุคคลธรรมดาก็คือผู้ถือบวชให้อยู่ในกลุ่มนั้นนะฮะซึ่งเรียกสมมุติว่าสมมุติสงฆ์ก็คือพระสงฆ์นั่นแหละเพียงแต่ว่าเอาจริงคือพระสงฆ์ไม่มีนี่ไงเห็นไหมมันมีปริศนาธรรมหลายอย่างแล้วแต่คนจะตีแต่พอคนตีไปเสร็จแล้วเขาเรียกว่าแถหรือไถไม่ใช่พระผู้ใหญ่ท่านจะไม่คุยเรื่องประเภทนี้เดินหนีเลยเพราะถือว่าไอเนี่ยหางอึ่ง นะก็ประมาณนี้นะครับพี่นะฮะคุณละศรีพรอนุโมทนาสาธุค่ะโมทนาสาธุครับ
คุณวิดาบอกว่าให้น้องเขาบอกคุณครูได้ไหมเด็กอยู่ชั้นมหาวิทยาลัยแล้วครับนะฮะแล้วก็ จริงๆให้กระซิบผมก็ต้องบอกกระซิบแม่ไปบอกแม่ว่าพ่อเลี้ยงมันมีพฤติกรรมแบบเนี้ยนะแล้วก็ให้ออกมาด้วยความปลอดภัยนะคือเรื่อง เรื่องแบบเนี้ยเรื่องกามารมณ์นะกามราคะทั้งหลายเนี่ยเอาจริงนะมันไม่เข้าใครออกใครคนเราเนี่ยมันคนที่มีอายุเยอะๆแล้วผ่านเรื่องราวแบบนี้นะในช่วงเวลาของชีวิตเนี่ยเขาจะรู้ดีเพราะนั้นน้องเอ๋ยเวลาผู้ใหญ่เขาเตือนเนี่ยนะฟังไว้นิดนึงเขาเรียกฟังไว้เป็นประสบการณ์ฟังไว้เป็นนิยายเพราะเขาผ่านและเขารับรู้เขาเห็นที่เขาเห็นเนี่ยหนึ่งเขาอาจเจอเองสองเพื่อนเขาอาจจะเจอเพื่อนสนิทเนี่ยแล้วมาเล่าแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์ไงเนี่ยสามก็คือเขาอยู่ในเหตุการณ์นะตรงนั้นเขาจึงหยิบเหตุการณ์นั้นมาเล่าให้ลูกได้ฟังจงฟังผู้ใหญ่นะฮะอย่าไปรำคาญนะคือเอาผู้ใหญ่ที่ไม่เว้นเว้อลูกฟังเขานะแล้วมันจะได้วิธีแก้ไขอย่างน้อยหลายหัวดีกว่าหัวเดียวแค่นั้นเลยนะฮะในเรื่องของการระดมความคิดเนาะต่อมา กรณีที่ละครใช้ยาสลบฉีดแมวแบบนี้บาปไหมคะเพราะแค่เป็นเพียงการแสดงเอาจริงนะผมก็ไม่ได้รู้มากเพียงแต่ว่าวันนี้ขับรถไปได้เห็นข่าวนิดนึงก็ยังสงสารนะผมสงสารแมวตัวนั้นนะตรงที่ว่ามันผิดตรงไหนมันผิดอะไรแม้จะเป็นการแสดงฝรั่งเขาจะฝึกนะฮะเขาจะฝึกให้แมวเอานอนตายหมานอนตายเอาโดนยิงปิ้งมันก็ล้มมันถูกฝึกทำไมแบบนั้นแล้วเอาแมวที่ไม่ได้ผ่านการฝึกแต่กูอยากให้มันเหมือนกับตายนะกินอะไรสักอย่างกินอาหารใช่ไหมแล้วมันก็กระตุกไม่สมควรฮะเอาจริงนะต่อให้มีสัตวแพทย์สมมุตินะพี่ช่วยเข้าฉากหน่อยดิแบบเป็นคนตายนิดนึงนะผมต้องการฉากที่เหมือนจริงนิดนึงแป๊บหนึ่งพี่ยืนข้างหน้าแล้วคุณเอาเข็มฉีดยาไปฉีดไอ้คนนั้นแล้วมันก็ยืนชักแล้วก็ล้มไม่เป็นไรกองเรามีแพทย์คอยดูแลมันได้ไหมแบบเนี้ยใจเขาใจเราเมื่อยามันเข้าไปแล้วนะฮะน้ำหนักก็ไม่ได้ช่างมั้งนะฮะแมวกี่เดือนนะหรือมันเป็นอะไรสมมตินะถ้ามันตายขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยผมถือว่าอันนี้พุ่งกลับดูแล้วไม่มีสกิลไร้สกิลมากฮะอันนี้เห็นด้วยกับหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยไม่สมควรแม้จะเป็นเพียงการแสดงนะฮะการแสดงต้องเอาแมวที่เขาผ่านการฝึกมาเนาะถามว่าบาปไหมจะเหลือเหรอเขาไม่เต็มใจมันก็เหมือนกับฉุดกระชากลากผู้หญิงมานี่กักขังหน่วงเหนี่ยวเรียบร้อยอารมณ์เดียวกันอันนี้หมายถึงว่าเกิดขึ้นกับคนแต่เกิดกับสัตว์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นในส่วนของทารุณนะพี่เดียวพระเนรจุดประทัดอันนี้ทำได้ไหมหรือเหมาะสมไหม ฝายหินก็เป็น เนรคือเด็กนะฮะแต่พระพระก็ถ้าเป็นประเพณีหรือว่าเทศกาลเนี่ยก็ได้อยู่แต่จริงเนี่ยถ้าตามพระวินัยนะซึ่งมันเป็นอาบัติเบาห้ามจุดห้ามขุดห้ามถอนพระจุดก็คือจุดไฟเนี่ยห้ามนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านกันให้หมดแล้วนะท่านกันทุกสิ่งด้วยข้อศีลนะแต่ว่าอันนี้จุดประทัดมันก็หนึ่งเนนอันที่สองมันใกล้เทศกาลนะฮะมันก็ปล่อยกันแต่ที่สำคัญคือที่ไม่อยากเลยนะเวลาโยมเขาถวายปัจจัยมันเนี่ยอย่าไปซื้อเอาปัจจัยเนี่ยให้โยมพ่อโยมแม่ท่านดีกว่าเยอะเหมือนท่านเอาเงินไปซื้อเงินเอาเงินไปเผาทิ้งเนี่ยพอดีคุณป้าให้มาไปซื้อเอามาจุดซื้อประทัดเนี่ยจุดตุ้มตั้มสนุกไปแล้ว500เอาเงินไปเผาทิ้งสนุกแป๊บหนึ่งไม่ต่างอะไรกับการพนันนะผมว่า
การเอาเงินไปนะเผาเทศลืมไปขอเตือนอันนึงฮะ ประเพณียี่เป็งท่านเห็นโคมใช่ไหมโคมที่ต้องจุดแล้วอาศัยพลังความร้อนเมื่อมันตึงแล้วจึงปล่อยโคมลอยเลยโคมลอยเรามีความเชื่อว่าจะต้องเขียนชื่อลงไปเอาจริงในสมัยก่อนในสมัยโบราณเลยนะล้านนาโบราณเนี่ยนะเขาจุดนะคือถวายให้กับเทพเทวดาบนสวรรค์ก็คือให้เขาลอยขึ้นไปไม่มีเขียนชื่อนะไม่มีนะส่วนการลอยกระทงก็คือการขอขมาพระแม่คงคาซึ่งพระแม่คงคาในประเทศไทยไม่มีคงคาต้องอยู่อินเดียอันนี้แล้วแต่น้ำนะแม่น้ำปิงแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำภาชีอะไรก็ว่าไปนะฮะนั่นคือเป็นการขอขมานะครับกรณีตรงนี้ที่พี่เหลียวเตือนก็คือว่าคุณอย่าไปเขียนชื่อนะพระอย่าไปนำให้โยมเขียนชื่อและนามสกุลเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ผมเห็นผมอาจจะคิดไปเองพอเราเขียนชื่อนายกนายกนามสกุลดีงามนะฮะและครอบครัวเขียนชื่อเลยแล้วก็ปล่อยโคมฟึบพอมันตกลงมานะฮะลงที่พื้นไม่รู้ตรงไหนก็แล้วแต่ผมถามว่าพอถึงตรงนั้นน่ะท่านจะเอามือเก็บหรือตีนเหยียบหรือคนเขาเหยียบไปเหยียบมาเขาเหยียบชื่อคุณนะเขาเหยียบชื่อครอบครัวคุณแล้วถามว่าถ้าเป็นคนจีนเขาจะถือมากการเขียนชื่อแล้วเท้ามาเหยียบเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดมันขึ้นกับการอธิษฐานผมถึงได้บอกว่าประเพณีมันเปลี่ยนไปความเชื่อเปลี่ยนไปเพราะคนไม่กี่คนที่พยายามจะบอกว่าเขียนชื่อสิไปสิจริงเหรอขึ้นไปแล้วมันเผานะข้อสำคัญลอยลงมาเสร็จปุ๊บไปตกบ้านชาวบ้านไฟไหม้เหลือชื่ออยู่หน่อยนึงเป็นเจ้าของโคมเรียบร้อยเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคุณแค่อธิษฐานนะขอบคุณเทพเทวดาที่อุตส่าห์ให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ปล่อยโคมอันนี้บอกเอาไว้แล้วก็อย่าลอยโคมในเขตการบินฮะคือช่วงเนี้ยเครื่องบินจะแพงบอกเลยฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีสานเครื่องบินจะแพงนะเพราะอย่างนครพนม อย่างเงี้ยอุดรเนี่ยเขาต้องบินผ่านบางทีเขมรลาวแล้วตีกลับเข้ามาเขาหลบโคมฮะเขาหลบโคมนะเหมือนกับไอ้ตอนที่ยิงบั้งไฟโอ้โหต้องไปอ้อมลาวมันเสียค่าแผ่นดินเขาเรียกเสียค่าน่านฟ้ามั้งมันถึงได้แพงไงเพราะมันต้องไปตีอ้อมยาวนั้นเครื่องบินนะไม่ใช่หนังกระติกที่เลี้ยวตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่ยูเทิร์นแบบรถเครื่องบินมันต้องอาศัยนิดนึงนะฮะถ้าตีโค้งผิดบินเชียร์ทันทีล่วงเลยหัวปักเลยมันต้องใช้ตีโค้งกว้างมากนะฮะมันจะตีโค้งกว้างมันไม่ใช่รถเนี่ยขึ้นปุ๊บยูเทิร์นทันทีไม่ใช่เนาะอันเนี้ยมันจะมีช่วงของมันนะอย่าเอาเงินโยมเข้าไปเผาเล่นแค่นั้นแหละเนเน่ต่อมาพระออกบิณฑบาตตอนไหนจึงถูกต้องฮะเมื่อพร้อม อาทิตย์ส่องพอพอพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเราสมมุติพระนะฮะดูลายมือด้วยแสงธรรมชาติไม่ใช่ไฟนะดูลายมือเนี่ยเห็นชัดเจนด้วยแสงธรรมชาติออกบิณฑบาตได้เลยหรือค่าของเขียวก็คือใบไม้ดูถ้าเห็นใบไม้นะและเห็นตัวไอ้เส้นใยของมันนะเขาเรียกอะไรนะก้านใบใช่ไหมแทงเห็นลายปุ๊บออกเลยใช้ได้แล้วเนี่ยฮะนี่คือเวลาของพระที่บิณฑบาตนะแล้วก็จะกลับมาก็คือจริงๆแล้วท่านให้บาตรเป็นอาวุธนะฮะเต็มที่
ไม่เกิน2 บาท2 บาทนี่คือเต็มแล้วต้องเดินกลับมาวัดนะแต่ปัจจุบันไม่เสร็จปุ๊บก็เทอ๋อเดี๋ยวนะมีใครบอกว่าพระห้ามหยิบของออกจากบาตรเองเพราะตีปากแตก พระนะหยิบก็ได้หรือจะเทก็ได้เพราะมันเป็นบาตรของท่านนะฮะแต่คนเนี่ยห้ามล้วงของจากบาตรออกไปไม่ได้นะฮะ บาตรนี่เป็นของส่วนตัวนะของพระมันมีหลายครั้งที่ เวลาบิณฑบาตนะฮะในมอเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ท่านไม่รู้โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่จะมาหยิบของในบาตรนะตอนนั้นผมก็ตีมือเลยอย่าเดี๋ยวหยิบเองปึ๊บก็หยิบออกเคลียร์ออกต้องหยิบเองนะนะฮะเวลาจริงๆแล้วไม่เกิน10 โมงหรือ11 โมงคือไม่เกินเพลนะฮะยังบินได้แต่แค่2 บาทนะแต่ถ้าบาทเบอร์ 9ครั้งเดียว ได้แค่บาทเดียวนะเขาจึงนิยมใช้บาทเบอร์ 8เป็นอนุโลมได้อีกบาทหนึ่งแต่จริงๆมันได้3 ครั้งการใส่เงินลงย่ามในพระทำได้ไหมไม่สมควรครับไม่สมควรเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของย่ามเนี่ยมันจะบอกว่าจริงมันก็อนุโลมนะถ้าท่านไม่มีอะไรเนี่ยมันก็ได้อยู่พี่เลียวคะอะไรเนี่ยทำไมต้องทำขวัญนาคก่อนบวชคะหรือจัดเลี้ยงอะไรแบบนี้อันนี้เป็นวัฒนธรรมของภาคกลางคือจริงทำขวัญนาคเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการทำให้นาคเนี่ยรู้ซึ้งถึงค่าน้ำนมซึ่งไม่ทำก็ได้ไงก็บวชเนี่ยทดแทนบุญคุณนะฮะให้พ่อแม่ได้ชื่นใจเขามีความเชื่อนะว่าเมื่อลูกบวชแล้วพ่อแม่จะขึ้นสวรรค์ถามว่าพ่อแม่ขึ้นสวรรค์จริงหรือเปล่าไม่จริงฮะใครบวชใครได้ถูกไหมแต่ที่บอกว่าขึ้นสวรรค์เพราะว่าความสุขคนพ่อแม่เนี่ยคือบางทีเนี่ยก่อนจะตายคือเป็นช่วงเอาง่ายๆเลยในโบราณในยุคโบราณมีบิดามารดามีบิดาท่านหนึ่งป่วยด้วยโรคร้ายใกล้จะตายปรากฏว่าลูกเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงบิดาอยากให้บวชมาแล้วนะเอาบวชเลยพอบวชเสร็จปุ๊บเนี่ยบิดาก็เห็นเสร็จปุ๊บก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไปเลยปรากฏว่าพระผู้รู้ท่านก็บอกว่าโอ้ไปสวรรค์แล้วนั่นหมายถึงว่าจิตสุดท้ายจิตสุดท้ายของผู้นั้นมีความสุขแล้วใกล้ตายแล้วและได้เห็นผ้าเหลืองของลูกนะถือว่าท่านมีความสุขเพราะจิตมีความสุขจิตสุดท้ายมีความสุขก็ขึ้นเลยแต่ถ้าจิตเขาเรียกว่าเศร้าหมองก็ลงข้างล่างอบายเพราะทุกขตินะฮะมันจะมีแค่2 อย่างสุขกับทุกข์นี่แหละเพราะฉะนั้นในกรณีตรงเนี้ยนะฮะที่ไม่เห็นด้วยก็คือกินเหล้าโอ้นาคใส่ทองเดี๋ยวก่อนนะพ่อจ๋าแม่จ๋าคือการบวชคือการสละเหมือนพระพุทธเจ้านั้นนะไม่ใช่ว่าท่านบวชแล้วพระราชบิดาต้องเอาทองมาให้มาคล้องคอไม่ใช่ฮะท่านสละทุกอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ท่านบวชท่านสละทุกอย่างตัดหมดเกษาตัดหมดถูกไหมฮะเพราะนั้นไม่ใส่แต่ประเพณีไทยภาคกลางทำขวัญนาคตอนคืนมีเลี้ยงโอ้โหดนตรีนะมีคุณพ่อมากล่าวคุณแม่มากล่าวซึ้งมากลูกบวชให้เวรกรรมเอานรกมาให้ลูกแท้ๆนะจัดงานตรงนั้นแล้วเมาเละก่อนอีกวันจะเข้าอุโบสถไม่ได้นะฮะมันต้องรักษาร่างกายให้บริสุทธิ์นะให้ของขวัญก็ให้กันได้แต่จริงๆแล้วไม่สมควรด้วยซ้ำเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการเอากิเลสมาประทังให้ลูกก่อนบวช
ถูกไหมโอ้ทั้งแดนเซอร์ทั้งไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นโอ้โหเต็มเลยอย่างงานวัดแต่ลูกมันยืนมองอยากเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนั้นนี่ถ้ากูไม่ติดบวชนะหนึ่งบนเวทีต้องมี อารมณ์อย่างนี้เลยฮะเพราะฉะนั้นไม่สมควรนะ นะบวชนาคอะนะทำขวัญนาคโอเคแต่ก็ต้องระวังหมอนาคนะหมอขวัญมันจะเรียกเอาเงินเสมอนะแหล่เอาตังค์นะสุดท้ายจนกระทั่งถ้าเจ้าภาพเตรียมปืนไว้เขาเรียกแหล่คืน แหล่คืนตังค์ มีโอ้มันคุณเอ้ยสมัยก่อนผมก็นั่งฟังเสร็จปุ๊บไอ้น้องบอกพี่เลี้ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวไอ้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะแหล่เอาเงินก็จริงๆนะพูดถึงในเรื่องของค่าน้ำนมของคุณแม่เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันนี้นี่ก็ต้องอะไรล่ะทำความกตัญญูด้วยเงินเท่าไหร่5,000 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยถวายหมอขวัญแล้วพอหลังๆเริ่มเสียเป็นแสนพอเริ่มเสียมีนะเริ่มเสียเป็นแสนให้หมอขวัญเจ้าภาพเริ่มไม่พอใจแล้วไอ้นี่มันเทศเอาแต่เงินไอ้นี่ทำขวัญเอาแต่เงินไว้นะไปหยิบปืนมาไอ้น้องบอกพี่เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวมันจะมีลีลาว่าเทศคืนเงินให้หน้ากันยังไงจริงๆแล้วมันก็เทศแล้วมันก็ร้องแหล่แบบคืนเงินตรงนี้เงินที่ได้มาก็ถือว่าเป็นการสมมุตินะว่าเราได้ตอบแทนตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของพ่อของแม่ที่จะมอบเงินตรงนี้กลับคืนสู่พ่อนาค ไปทีละนิดสนุกเล่ห์เหลี่ยมตรงนี้ฮะก่อนบวชเห็นไหมแล้วจะจัดกันทำไมถ้าจัดแบบมีเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยนั่นแหละ ผมยังนึกเลยเจ๊อ้อยโอ้โหเสียดายเจ๊อ้อยเจ๊อ้อยเอาทั้งหมดเนี่ยไปบูรณะตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นนะให้กรมประชาสงเคราะห์บ้างนี่ดีกว่าเยอะนี่แหละก็ตามสมควรแล้วเนาะโอ้โหพูดมันไปนิดนึงวันอาทิตย์ขออภัยวันศุกร์นะฮะเดี๋ยวเจอกันผมไม่รู้ว่าจะชะตากรรมตัวเองจะอยู่จุดไหนของอุบลราชธานีนะแล้วเจอกันเดี๋ยวขออนุญาต เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมดอกไม้3-4เดี๋ยวผมจะเขียนโพสต์ไปก่อนเนาะนะว่ามีอะไรยังไงเดี๋ยวสรุปยอดก่อนนะฮะว่ายอดกฐินออนไลน์ของเราที่จะต้องถวายทั้งหมด26วัดที่ภาคอีสานนั้นมีทั้งหมดด้วยกัน 45,264 บาทด้วยกันนะฮะปรบมือสาธุ แล้วก็ขอไปสัมพันธ์อีกหน่อยนึงแล้วกันนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมโครงการเปิดป่าฟังธรรมเนี่ยที่สวนป่าสามัคคีธรรมอยู่ที่อำเภอจอมพระสุรินทร์นะครับก็อยากจะร่วมกันเทศหรือว่าถวายเทศธรรมก็สามารถติดต่อกับพระอาจารย์ท่านพระครูปลัดนรงฤทธิ์อุปรักกขิโตนะฮะที่หมายเลข0946626935นะฮะ0946626935นะฮะก็ลองดูแล้วกันฮะ14-15 ธันวานี้นะครับก็ท่านจะเป็นรุ่นแรกเลยนะที่ท่านเอาตรงนี้ทำปกตินี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะฮะเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ที่ให้กับทุกท่านสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งไปต้องขอสิกรรมนะที่นี้ไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนารับพรเด้อสาธุสาธุสาธุ สิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสัพพะสิทธิพระวันตุเตขอให้กิจขอให้การงานจงสำเร็จขอให้มีลาภตลอดกาลนานขอให้มีเดชมีอำนาจที่ยั่งยืนขอความสำเร็จทั้งหลายเหล่านี้จงมีแด่ท่านให้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุสาธุสาธุแล้วเจอกันเนาะวันศุกร์นะฮะก็จะเราจะลองมาถอดจิตออกไปนะฮะก็เจอกันตอน4 ทุ่มถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเอาล่ะบ๊ายบายจ้าทุกท่าน